ป้งเดี๋ยวมาเล่นตัวผมใส่เสื้อหานะได้ครับพี่ใส่เสื้อ พกรหัสมา ใส่ได้เหรอ ใส่เสื้อฐานะ ใส่ใบครับใส่เสื้อฐานะ User Hò. joined your channel. ไม่มีห่ออ่ะต้องหาห่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมให้ใครยืมไหมก็ไม่รู้อ่ะผมดูตัวพี่ต้อมก่อนแป๊บนึงใครพร้อมแล้วไปหน้าห้องพีนะแล้วก็เดี๋ยวดูคิวด้วยว่าอยู่คิวเดียวกันเปล่าไม่อยู่เดี๋ยวออกคิวเลยใครไอ้บุ๊กเหรอเดี๋ยวไหนบุ๊กเดี๋ยวไหนเอามา User รอ joined เข้า your แล้ว channel. มา ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ฮะ ขณะนี้ พ่อแม่ที่เนาะ กำลั เก่ ง งเดี๋ รั ยว บชม พักก่อนแป๊บนึง ได้ แป๊บนึง การ PVP โอเคพี่ 8 ต่อ ล็อกคิว 8 เสร็จไม่ได้ ฟ วัน อน นี้ นะครับผม ออกหายจริงๆเนี่ยไม่ได้แล้ว ก็ ออกไป ชุดเดิมนะอาจจะประกอบไปด้วยน้องอั้นก๊อฟเต้ยบุ๊กเบลแบงค์นะ ใครมีหอก แบงค์ ปวด BBL บ้างอ่ะ บอสแล้วก็เก่งนะครับผม ธนู2 อันน่ะที่อยู่ในบาทอ่ะที่วันนั้นยืมไปอ่ะ โปรดใช้ ไม่ จั ได้ กร คื ยาน น ในการรับชมเลยนะครับผม อยู่กับใครวะธนู ขอบคุณครับ อยู่กับพี่จุ๊บใครเข้าไอดีพี่จุ๊บได้มั่งไอเต้ยเข้าได้ไหมไอดีพี่จุ๊บอ่ะ เซฟไว้ป่ะ เข้ามาเอาของให้ตัวบานหน่อย ออกกอล์ฟไว้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่า ตอนกิววอลก็ไม่ได้ก็เต้นอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวพี่แบงค์ผมโพสไอดีผมไปให้ ธนูอะไรพี่ พี่แบงค์เดี๋ยวผมบอกในไลน์นะ อ๋อ แป๊บหนึ่ง แต่บอสจะได้บอกกอล์ฟไว้ไงว่ามันไม่มีอยู่นะมีคนยืมไปไม่ได้ใช้หรอก คือบางทียืมไปเดี๋ยวจดไว้ให้หน่อยผมไม่รู้หรอกว่าใครเอาไป คือรู้แต่ว่า มีคนยืมไปอ่ะ อันเล่นเสกป่ะวันเนี้ย ผมเล่น ผม โอเคงั้นทำตีใหม่ออกตีเลยนะ ออกที่เลยผมสร้างแล้ว โอเค LS SLS แป๊บนึง เดี๋ยวพี่แบงค์เป็นคนซิปคุยนะ เพราะว่าจดจำเพื่อนในตัวไหนไว้ เข้าได้เลยครับ แล้วก็น่าจะครบแล้วแหละ พี่นัทเพิ่มคิวเลยพี่ เล่นคิวไหน ตัว วะ ไหน เนี่ย ครับผม เล่นคิวหนึ่ง คิวพี่มันคิวไหนวะเนี่ย ด้วย คิวพี่มันคิวใครหัวคิวเนี่ย เอาหัวคิวเป็นแสง 8มองมันต้องออกใช่ไหม ออก ธนู แบงค์เข้าได้ไหม นูเคิร์ดเหรอ แป๊บ เอาเคิร์ดเอาอยากได้สีฟอสว่ะไอ้บุ๊กเล่นสีฟอสได้ไหม ฟอสอยู่กับหน้าเต่า ผมมี3 ฟอร์ส 3 ฟอสก็ได้ มันช่องว่างหรือยังไงวะ ว่าง เดี๋ยวเอาที่หน้าเต่าอย่างนั้นน่ะ 3 ฟอร์ส 1 ชาออส User ไป was เลย moved to Tao. your channel. ว่า หน้าเต่าเอาสีฟอสให้ไอ้บุ๊กหน่อยดิ อยู่ตัวฮันเลจุ๊บอ่ะ อยู่ตัวเซล โอเค วันนี้เราจะพบกับกิลเสีย เดี๋ ไม่ ยวนะ ได้นะครับผม มาเข้ากิวไอ้บุ๊กไอ้เต้ย ระหว่างเสียไม่ได้กับตอมิกนะครับผม โนกันฟอร์ส พี่แบงค์มาแล้วบอกนะ ผลจะเป็นยังไงก็ถือเป็นการฝึกซ้อมนะวันนี้ ไอ้เหี้ย โอเคครับ User left your channel. โอเค เจอกับกิลเสียไม่ได้นะครับ วันนี้ เสียไม่ได้เราก็ต้องแพ้ไม่ได้เหมือนกัน พี่นัทถามครบอย่าง เอ้ย ครบยังนี่ ได้ เจเนต ดู มา ไม่ทัน เจเนตใช่ไหมนั่น เจเน็ตต้ นี่ อง ร ร อ อ ตอมิกครับ Snapchat บอกรอตอมิกครับ ๆมาละ เข้าไปหน้าห้องมีพีเลยพี่ ร
เราก็ต้องแพ้ไม่ได้เหมือนกันครับวันนี้ 1,000 ปี เล่นไปก่อนเลยเดี๋ยวพิมพ์นั่งฟังกันเลยค่ะ พร้อมเอ่อ มีส ปัก ติ มายัง มีครับมีปักมายัง มาแล้ว มาเข้าตี้บอสมายัง เข้าแล้วมาแล้ว มาเดี๋ยวเข้าตี้ไอ้ปักอยู่ไหนโอเคเจอละเข้ากิวเข้าตี้มาปึ๊บ User left your ฮันเตอร์ channel. ฮันเตอร์อัลเทอร์นาที ลง Data ทำไมมันแหลก มอง แล้ว อีซ่า ทำไมเข้าไอ้เติมไอ้บุ๊กมันเข้ากิวไม่ได้วะเข้าแล้วใช่ไหมตึ๊บ ที่มีคนซิปมา โอเค บอกขอ User แป๊บ joined หนึ่ง your channel. ทำไมที่ไม่ไนท์ไม่ทีสัตว์อะ พี่ไปเช่าสัตว์ด้วย ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวนะ ก็เสกวิ แบงค์ บาท ใครมียาแดงบ้างวะแบงค์มียาแดงปะโดนพี่ อ๋อ ส่งกดดิ ไอ้เต้ยออกตีเต้ย อ๋อเลย มาเล่น ชวน Data มันแหลกๆอะ พี่นัดออกตีครับ ออกแล้ว โอเค เดี๋ยวรอชวนพี่แบงค์คนเดียวหก บูหน่อยพี่ มาเดวเลยเดวเมื่อวานรู้สึกเสียไม่ได้เขาจะไปตบใครมาไม่รู้นะ เห็นลงคลิปอยู่ กุย อ๋อ กุ๋ยใช่ กุ ไห ย ม กุยกับอินดี้ กุ๋ยกับอินดี้ใช่ไหม กุยเชฟกุย อ้าวนั่นแหละ ชัดอัพชัดอัพ ST อ๋อ แล้วจะฟัก แอดเดอร์ นี่ ฟัก บุ๊ เลย เนี่ย เนี่ยฮันบุ๊กมีลิงก์สตรีมไหม อยู่ข้างล่างครับผม โอเคเจนัทออนเทียบไปเนี่ยเจนัท จะแดงหน่อยดีแบงค์อยู่บ้านเนี่ยจะแบงค์ เขามองสองอ่ะ แล้วนุ่งพี่ไปเช่านกอยู่ แล้วเขาขาดอะไรวะ เข้าน ม ก อง เลย สองไม่เอาไหนเหรอเฮ้ยมองสองไม่ได้เขาบอกว่าอาชีพห้ามซ้ ใช่ ำบอกเขา ไอ้กิวอื่นเปล่าเนี่ย อ๋อ ถ้า ฟิว มอง ชั่น ถ้ามองหลักมันจะเป็นมองไอ้เนี่ย อีซ่า มองสองไม่ได้อาชีพมันเกินแล้ว ซ้ายบนพรใช่ป่ะเช่านก ซ้ายบนพรครับซ้ายบนพร ข้างทางเข้าอะพี่ อินฟินี่เขาชวนเราเล่นบ้านอินฟิเนี่ย อันจ่ายบีอันยังไม่เข้าตีเลยนี่หว่า ยัง มา User joined your channel. ต้องเตะลิควิดฟ้าออกก่อน5 ทีเลยเหรอ ไปไหนวะ พี่นัทเอาปีกปะ ดีนี่ก็ดี เจอเซฟเลยเอ้ยพี่รอนี่ก็ได้ พี่รอนี่เดี๋ยวผมไปเองว่าไงเจพรุ่งนี้วอลนะเจ พี่เล้งมาแล้วเว้ย User was moved to พี่เล้ง your เตรียม channel. ทีมมา 88 แป๊บนึงก็เปรี้ยวปั๊มก่อน อะไรนะพี่88 เดี๋ยวผมเล่นกับเสียไม่ได้ก่อน อ๋อ นี่อีกนานอ่ะก่อนคน อ๋อ โอเค พี่ว่างแล้วก็บอก พี่จะเล่นแล้วบอก ผมเล่นกับเสียไม่ได้ก่อน โอเค เฮ้ยเมื่อวานคืออะไรแลนหมุนได้อะพี่เฟี้ยวนะ ทำไมอ่ะ ผมไปดูคลิปมา แหม่หมุนตัวเลยฮะ วิวเลยฮะ แลนหมุนได้เฟี้ยวดีอะ เห็นแล้วทำยังกับอินโวเกอร์ ว่ะน่าทำว่ะเฟี้ยวมันอะไรแบงปะ ใช่ แบงมาโคได้บอกว่ารัวเลยอ่ะ ดู ต้องมาโคต้องรัวต้องมาโค ทำไมผมทำไม่ได้อ่ะ ต้องตั้งมาโคแบงแล้วมาโครัว ดู ๆปื๊ดเลย ว้าว กูไม่เห็นหมุนนะ เอ้ยเขาบอกให้เปิดของตลอดเวลาอย่างนี้ก็รู้ดิว่าเราใช้อะไรอ่ะ เสร็จแจกไม่ใส่กันซ้อนอย่างเงี้ย
วิว อะไรวะ ไม่ใส่กันฟ้านะเต้ไม่ใส่กันฟ้านะเต้ โอ้ยกูช็อกจริงอ่ะ ใส่วิว ดันมาก บันเทิงมาก เล่นมาตั้งหลายเดือนนะพี่ ไม่เคยรู้ว่าอีวิลมันใส่กันฟอร์เป็นกันฟอร์ได้ เฮ้ยเต้ยจริงอ่ะ แล้วมึงเลือกใส่ User joined your channel. ผมไม่เคยจับเลยกันฟอร์อีวิลเนี่ย จับแต่ม้าน้ำไม่มีตังค์ซื้อไง อื้อหือ ตอนแรกนึกว่าเอาไว้ทำอะไรอีวิวเนี่ย เอาไว้นี่ไงกัน สโตนเหรอ พวกสโตนว่าจะเอามากันสโตน เวรกรรมกูนึกมึงรู้ ไม่รู้พี่เคยใช้ที่ไหนล่ะ แบบตะลึงเลยอะ เอกใจตั้งนานแล้วตอนเล่นครั้งแรกอะตอมเฮ้ยฉีกเล่นมา เค็มมาฉีกเล่นไม่โคตรเค็มอ่ะ ไอ้นี่ใส่เพชรไงเอ้ยลูก อ่า สโตนก็ไม่ติดเว้ยโอ้โหมึงเข้มยังเลยอ่ะ พอเล่นกับเอดีแม่งเอเมนก็โวยวายอีก ไว้ว่า ไม่แข็งไง อ๋อ เจอฮันเทพเป็นไง เทพมากกินเยอะ จะจุ๊บ กินเย แบ่ อะ ง ใช่ ไป ปะ แรงไป ยุบแบ่งไปแรงผู้ที่ไม่ใส่กันเพราะจะใส่ยูดูดครับผม บูยังไม่ได้เลยบูกล่อง มาเดลผมเดลเสก พี่แบงค์มายัง เสร็จแล้ว มา เอาบูด้วย ห้องสองก็บอกห้องสอง เล่นกี่รอบ เฮ้ย พี่แบงค์ กูเด้งแบงค์ พี่ว่าเล่นกี่รอบ หมดครับหมด เล่นนานมากเล่นเดี๋ยววิ่งกับทรายตัวนี้เสร็จเดี๋ยวไปเล่นเลย แบงค์ยังไม่เข้าตีนะพี่แบงค์อ่ะ มาแล้ว รอชวนอยู่ ถึง5ก่อนชนะ ถึง5ก่อนชนะ โอเค เราต้อง50พี่ ไป เก็บไว้เลยเหรอะ เราฆ่าเขาสิ แบบอะไรนะ ไหนมาดิ 2 มารวม สอง ดิ หรือสาม รวมกลางเหรอ 2 หรือ 3นะพี่แบงค์ ห้อง3ครับ ไป3-1 ไปเอ้ยไป เอ้ย รวม อยู่ บ สอง ขา ไม่ใช่เหรอเนี่ยสองอยู่เต็มเลย อ้าวแล้วเสียไม่ได้เขา โอ้ยเอ้ยสอง เขาอยู่สองไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่3 สองหนึ่งสองอ่ะ 2 วิดีโอฟิวชั่นต่อยเลย เอ้ยบอกเขาไปยืนกลางสนามก่อนโค้งคำนับก่อนเลย นี่มัน โอ้ เป็นลาน ทำไม ประลองยุทธเอามาเรียงตัวยืนเรียง5 คนเร็วยืนเรียงเป็นแบบแถวๆหน่อยให้มันแลดูเท่ๆหน่อยแบบ จับมือก่อนปะ โลเคชั่นหน่อยเลยเต้ยมีเรียงงี้ดิหน้าประชนกันดิหันหน้าแบบนั้นนี่ไม่ใช่ยืนเรียงแบบแถวหน้ากระดานอ่ะเอาเร็วหันหน้ากระดาน ผมไม่ได้อยู่กิลเดียวกับกิลเดียวกับบาทเนี่ย ออกดิ เนี่ยยืนตรงแถวผมและตรงกลางเนี่ยเห็นปะเส้นผมอ่ะออกไปทางขวาดิ เฮ้ยยืนเรียงดีดิบาดเข้ามาเฮ้ยทำไมไอเตอร์อยู่คิวไหนเนี่ย โอ้ทั้งยืนตรงกลางกันดี หัวคิวเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยเท่ว่ะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7ขาดคนนึง เสกอะ นี่ รอ ถ่ายรูปนี้ไว้เท่โคตรเท่ พี่ถ่ายเลย ผมถ่าย เล เลย ย เดี๋ยวกดปริ้นสกรีนสิครับ ว่าลืมไอ้เต้ยมึงไม่ไม่ใช่แหมวิสัย คร เขา บ ดัน ไหม ไม่ เนี่ ดั ย นหัน ทำ หั ไม วไป มี โน้นไง 7 คนอ่ะ สอนนี่เขาถ่ายคลิปป่าววะเขาถ่ายคลิปไปแล้วมั้ง ถ่ายเฮ้ย8ผมเล่น8ขาดใครอ่ะ ไอ้เต้ย ไอเต้ย แอคทีฟ เฮ้ยรอแป๊บไอบุ๊กรอแป๊บ เขาเล่นเจ็ด 8ผมบอก8 เอาเหรอ เอาจับมือแลกเสื้อ พี่แบงค์ถามเขาทีว่า8ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้บอก8เอากันฟอสออกนะ ทุกคนนะ ต้องเปิดของให้ดูป่ะเนี่ย เต็มที่ ใช้ความสบายใจ ให้เปิดของ เอา ให้ดู มั่น นะ ใจก็จัดธรรมดาแหละ ระวังไอ้นี่ดีนะ ตอมเช็ค อืม มองเขา ก็ ใส่นี่ เดี๋ยวพอเขาเช็คเสร็จเราก็สับเสื้อเป็น
อีวิล พอ นะ เขาเซ็ตเสร็จ โอเค เราก็สับเป็นอีวิล ในเต้ยมึงไม่เปลี่ยนเลยนะ มาออกขวา เยี่ยม มา เลย รอบอกเขาลอยบุ๊กอ่ะบุ๊ก แบงค์ ห้องน้ำแน่ มาปะเนี่ยแบงค์อ่ะอยากได้ยาแดงไม่มีเลย ไม่มียาเขียวเลยหา ไม่ ซื้อ ใช่ ไม่ได้ ไม่เกี่ยวงานแดงอ่ะเบอร์เซิร์ช อ๋อไม่มีพี่ มากลับขวามากลับขวามา ไม่ต้องอ่ะไม่ใช้ก็ได้ มันโดนดิสหายอยู่แล้วไง ไม่ต่างเท่าไหร่อ่ะ เจเนทมียาเขียวไหม โยนให้ไนท์โยนให้ใคร เจ๊ไปซื้อมาให้หน่อยได้ไหมเก็บ18 KA7 เก็บดิมันเก็บไปแล้วเนี่ย ไม่ยาเขียวแก้ใบอ่ะ อ๋อกรรม ที่มี11 ขวด ไม่มี เอาไหมแบ่งไหม เอาไป เอามาพี่ จริงๆพี่ออกไปซื้อก็ได้พี่อยู่กลางอัลเบอร์ต้าเลย ซื้อมาเยอะๆเลย าไป4 50 ข ข ว ว ด ด แบงค์หยิบ ไม่งั้นมันใช้ไม่พอเจ๊ต่อยก็ทำไมกรรมการนั้นน่ะ พี่นัทเปิด มวย 5 ขวดไม่พอ5 ขวดใช้ไม่พอ ใครมีต่ำกว่า10 ขวดไปซื้อเพิ่มนะ ไม่พอนะ บอกเลย เนี่ยผมตีบาทได้ ให้เปิด2 ของด้วยเปิดทำที่อะไรวะ บาทอยู่คนละกิวหรือเปล่า กูไม่ใส่จะมาดูเคล็ดลับ ทำไมอยู่กิว2 บาท บาทอยู่คนละ ไม่ กิว เดี๋ยวมันรู้เคล็ดลับ บาทเอากิวบาทเอากิว ออกแล้ว ไม่ใช่บัคอะออกกิวโอเคชัวร์ละ เอาให้เล่นบัตรนอกได้ไหม ไม่ได้ บาทนอกในเอาฟอสโจ๊กกระจุยกระจายดิ แล้วทำไมไม่อยู่กิว2ได้ไงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เมื่อวานเล่นคิว2 อ๋อใช่เมื่อวานเล่นกิว2 อยู่ไหนวะชี่ กลางๆพี่ลงมาจากที่เซฟเราใช่ไหมลงมาปุ๊บขวาแล้วก็ลงล่างหน่อยเดียวหัวมุมเลย ตั้งใจนะ ไอเต้ยพยายามซ่อนตัวดีๆบอกออกไปต่อยแล้วค่อยต่อย พร้อมแล้วบอก พร้อมต่อยแล้วบอก จะต่อยตัวไหนแล้วก็บอกเดี๋ยวจะดิสให้ แล้วก็ไอบุ๊กมายังขอเสียงหน่อยเร็ว มองกับเสกอะพี่2 ตัวพอ ไม่ ถ้าตัวแรกอะตัวแรกใครแหลมมา เอาตัวนั้นเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าลึก เพราะว่าเล่นจำนวนคนน้อย8 คนเอง เพราะว่าถ้าต่อยปุ๊บเดี๋ยวผมจะเล็งหาไอ้ตัวมองให้ ผมจะดิสมองให้ หาทางกลับมาให้ได้ มาอย่างพี่ เดี๋ยวรอพี่ เดี๋ยวผมไปซิปเองดีกว่าคนไหน นี่ฉะนั้นจะเล่นว่ะฉะนั้นว่าจะเล่นว่ะเอ้ยสลับกันนะ โอเค2 นาทีแนทบอกวันนี้อยากซ่า นายฝั่งเขายังไม่พร้อม ไอ้บุ๊กใช้ธนูอะไร4ปะ4แข็งปะ 4 แข็ง ลูกธนูอะไร เคิร์ดปะ เคิร์ดกับ โอเค ถ้าเขาแข็งก็ไม่ต้องยิงหน้า อั้นคอยปรับดีๆนะ เดี๋ยวผมกับอั้นจะคอยเคิร์ฟเวอร์กันนะ จะเล่นบากีกับหมุนได้ปะ อะไรนะ เล่นบากีแบบหมุนได้ปะ มาเกี่ยหมุนว่ะดูปึ๊บเฮ้ยทำไมจ็อบอัพวะ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร สบายจ็อบอัพ โอเค ของเราครบนะน้องอย่าเพิ่งสกิลเยอะ มันเสียบูเปลือง ทำไม่ได้อะ มาโคสิ เฮ้ย ครับ มึ ผ ง ม กดไอ้นี่ขึ้นมา กด Alternate M ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็พิมพ์ slash bang เอาไปอยู่ใน+1 +2 +3 อ่ะ แล้วกดอีโมแบบ3 ปุ่มพร้อมกันอ่ะ เก็บ เดี๋ย ปะ ว วะ ลวนอย่าเพิ่งตั้งตอนนี้เดี๋ยวลวน เดี๋ยวแม่งเด้ง copy มาเลยวาง1 2 3แล้วเวลากดอีโมก็กดรัวๆเลย3 ปุ่มอ่ะทำกันใหญ่เลย อย่าลืม ถ้า เดิ มาน โคมันจะหมุนเนียนกว่านี้เว้ยนี่มันไม่มาโคไง
มาโครหมุนพิ้วเลย อ๋อ โดริด้วยนะทำโดริก็ได้ ตัว ไม่ นี้ ใช่วะ หันหน้าด้วยใช่ไหม โดริเป็นใส่หัวนะใช่ไหม เฮ้ยเขาพร้อมแล้ว30 วิพร้อม 10 9 8 7 AB ก๊อปซับไปเรื่อยนะ6 5 4 3 2 1ขึ้นบนมาใจเย็นนะไอโลไปฝากไปอ่ะไม่ออกมาวะโอเคเตรียมไอโลไปนะ ปัด มันโดนหมด โลไปเดี๋ยววก๊อปจะโดนต่อยก๊อปโดนต่อยไม่ตายถอย รับ อ๋อไม่ ปัดก๊อป รับ แข็ง ดีแล้วกลับมาเต้ยกลับมากูหลับปัดโอเคสวยได้อยู่ วิลับ วิลับดีแล้วกลับมา แข็ง เวทไปปัดแล้วเต้ยต่อยปัดอยู่ดินมองแล้วต่อยโอเคมองตายเบสเพื่อนไอโลไปดินให้อยู่พี่แบงค์เข้าลึก ปัดหัน โอเคสวยกลับมา ฮันเซฟตัวเองนะ ปัดกูโอ้ทำไมมันโดนวะเขาไม่มีมองนะเดี๋ยวไว้ปั๊มตัวเก็บเขามีแค่ฮัน อันเดี๋ยวพี่จะเดโมอันทันเปล่าเดี๋ยวลองดู โอ้ยมองตายว่ะ อืม พีตายว่ะ เขาเล่นทันแท็บ ฝั่งเราไหมเขาเล่นทำสายแท็บไง โอ้โหเหลือ ผมตาย ได้ ว่ะ ได้เปรียบอ่ะ ถ้าโดนน้ำแข็งก็ไม่ต่ำกว่าประมาณอ่ะ โอ้เสียเปรียบได้ไงวะมองเขาตายก่อนแล้วนั่นน่ะทำไมเราถอยไม่ทันวะเอาใหม่จริงๆจังหวะนั้น เรา เขาได้ หู เปรียบ เป เล ล่าย นะไม่หูบข้างหลังก็ได้เลย ว่าจะไปเล่นหลังโซนไม่ได้ข้างหน้าติดแข็งต้องเดินเข้าไปข้างหน้าดิ อืม คือเราต้องใช้ธนูแข็งแล้วก็ลูกธนูแข็งด้วยอ่ะ เมื่อกี้มันแอโร่เข้ามานะเว้ยแข็งหมดเลยนะไม่โดนตอมนะเว้ยเมื่อกี้อะ ได้ลูกธนูแข็งไง เอาใหม่ ลูกแข่งมันทำยาก ได้ไงคือลงทุนแบบสูงมากอ่ะ ออกขวามาแบบ2นะขวาแบบ2 AB มาไม่น่าพลาดเมื่อกี้แต่สวยแล้วเก็บไอ้นี่ก่อนอะเก็บมองมันได้ก่อนไอ้เต้ยพยายามมุดหลบหน่อยมุดซ่อนตัวไว้หน่อย เมื่อกี้ไม่โดนดิสเลยจะขึ้นบอลต่อยอยู่เนี่ยแม่งปิ เสียดายพี่แบงค์มา เมื่อกี้โดนต่อยเขาโดนต่อยหลายรอบไม่ตาย พี่แบงค์คอยโปรโวกนะจี้โปรโวกเลยป่วนได้ค่อยเข้าไปป่วนพร้อมไหมเราพร้อมนะ นายโดนต่อยไม่ตายใช่ป่ะพี่เก่ง ไม่ตาย โอเคแจกบัฟ15 วิรอ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เดินซ้ายมาอย่าเพิ่งเดินนำแลนโลไปถึงนะเห็นแล้วนะอย่าเพิ่งโอเคสวยใจเย็นดิสเซกแล้วใจเย็นนะเต้ไปต่อยไหนล่างแม่งกลับไปแล้วกูหลับมาโอเคสวยไม่ใช่ลูกธนูหลับนะระวังนะใจเย็นกลับมาก่อนถอยมาแข็ง
ถอยมาถอยมาถอยมาเต้ยพร้อมไหมเต้ยพร้อมไหม พร้อม อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ มอง มองมุดกลับมาก่อนปัดล่างปัดล่าง ปัดเตะ ปัดแล้วดีแล้วปัดชิ้นหนึ่งกลับมออกขวามาไอ้บุ๊กเร็วต่อยเต้ยเข้าไปต่อยสวย เตะไม่ตาย โอเคเห็นแล้วปัดกูโอเคสวย รับ ปัดกู ข้างหลังตกแลนด์ ได้ ปัดชิ้นหนึ่งเร็วปัดชิ้นหนึ่งเร็วไอ้เต้ยเข้ามาดูดมองก่อนเร็วเดี๋ยวมันจะต่อยแล้วเร็ว ฟอส ไอ้โลไปไอ้โลไป ทำไมเราแข่งวะ แข็งหมดเลยเว้ยแม่งไล่ต่อยแล้ว แม่งต่อยกู เฮ้ยเอา ตาติดไอ้สัตว์ ต้องการมันจะเก็บกูก่อนแล้ว ติดกาดทุกคน วันนี้มากับหลวงพ่อรวย โอ้ย สายเหนียว มากับป๋าสายเหนียว หันตายติดหลับว่ะ ก๊อฟตื่นแล้ว ติดหลับมันติดเดโวพี่เห็นปะติดหลับแล้วมันโดนเดโวไงมันเลยช่วยเพื่อนไม่ได้ ไม่ติดแข่งกันวะ บุ๊กไอ้เต้ แม่งเล่นเป็นไอ้เหี้ยแม่งแคบหลับ ดูดบอลโอเคสวย สวย คูโวตาย ไอ้เหี้ยมึงก็ตาย ไอ้เหี้ยจะดีโวยเต้ยไม่ทันนี่เหี้ยมันแข็ง แม่งตัดก๊อฟออกจากเกมเลยอ่ะ คือมันติดฟอสกันแบบนี้เลยนะ นี่คือเขาเล่นแท็บแบบอลิมิเต็ดแบบ ดูดิเขาปั่นแท็บปั่น แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันฟอสง่ายจังวะทางนู้นมันใช้ธนูฟอสอ่ะ ฟอสแบบ ตรงหลังเขาไม่ ถ้า ติด เรา เลย ไม่ นะ ฟอสมันเลยอ่ะ แล้วลงทุนแบบว่าลงทุนสุดๆอ่ะนั่งกดแบบดูเกมเอามาเล่น ไม่แต่เท่าที่ดูเขาใช้ ผมติดหลับอ่ะมันติดหลับอ่ะ ดีลับเพราะแท็บหรือว่าอะไร น่าจะเป็นลูกธนูหลักกับฟอสอ่ะ เราก็ใช้เป็นแต่ไม่ได้ลูกธนูหลับ คือต้องใช้หลับว่ะเพราะว่าหลับปุ๊บเดโวปุ๊บโดนสกิดยังไงก็ไม่แตกอ่ะ ใช่ ใช่ไหมยืนหลับอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็เคสได้กับฟอสแหละแหมปัดก็หาย ข้างหลังไงพี่ ถ้าไอ้ฟอสมันยังโดนสกิดมันยังแบบแตกฟอสไงแต่หลับมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ โอ้ฟอสมันก็ไม่แตกยัน เอาเหรอ ถ้าเดโวไม่โดนนะ ถ้าเราไม่โดนดาเมจมันก็ไม่แตก ก็ไม่แตกจะดีใช่ จะบอกว่าตอนวันแรกอะที่เล่นอะไออูไม่ได้ให้เดโวบาดนะบาดโดนดาเมจมันจะได้ออกว่าซับได้ก่อนอะ งั้นพี่เดโว1 กับ 2พองั้นอ่ะ อ้าว เพราะว่าเสกกับวีพอ กูอยากเดโวพีทว่ะ มันกินแลนเรา ไม่ได้เดโวพีไม่ได้เดโวพีไม่ได้ เดี๋ยวติดหลับไปยุ่งเลย เมื่อกี้ผมโดนฟอสนะ แต่มันยิงมาใส่รัวนะผม แต่ก็ไม่แตกใช่ไหม ไม่แตก ติดเดโวไงพี่เดโวแค่ชื่อ1 กับ 2พอ พี่ไม่ได้ว่าไม่ได้เดโวอันนะ เดี๋ยวเจเน็ตเล่นนะพี่ โอเคบอกเจนนายเข้ามา มันต้องย้ำเรื่อยๆพี่มันเป็นโวงไหมอะ ตามอยู่ ไม่ใช่เป็นถึง แลนใช่ไหม มันโวงไง เจนนายเข้ามา2-0แล้วเหรอวันเนี้ย ติดฟอร์มเนี่ยบายจะเข้าแข่งดีเว้ย เราต้อง คือ เอาฟอนต์ เรา มาว่าหรืออะไร ติดสถานะเยอะ ที่อยา อะ กหนึ่งอะเรา ติดส ดู ถานะเยอะอะต้องแก้เรื่องสถานะติดหลับอ่ะ เราติดหลับด้วย ผมว่าอันต้องหาหมวกที่กันหลับว่ะ มีใครมีไนท์แมร์บ้าง พี่มียาจกไนท์แมร์อยู่ข้างนอก เอาหน่อยเอามาให้หน่อย เลยพี่ เอามาแป๊บ เดี๋ยวเปิดจอเข้ามาให้ เอาล็อกมาให้ เจนนัทจะไม่มาเลย พร้อมเปล่า โอ้ยจอไม่ได้ ไม่ตอบด้วย เกมบอกเกมเมา มาเต้ยมาก่อนเต้ย
เอามาแล้วนี่มา จอเปิดยากว่ะแป๊บนึงมันเปิดไม่ติดเลื่อนรัวพี่แบงค์พยายามจี้พวกเสกอะโปรวกเสกไว้อะโปรวกเสกไปเลยโอเคมองด้วยเจนนะพยายามถ้ายังไม่ต่อยอะแจกเบสเพื่อนนะแจกเบสรัวๆเลยนะมีจังหวะแล้วค่อยออก อันรอตรงหน้าห้องทางเข้าอัลเบอร์ต้าดิพี่วาร์ปไปนี่ไม่ได้ไอ้ปักถ้าสตอมกัสไม่ได้อยู่บนแลนเนี่ยพยายามไอ้นี่ไหมนะฟอสไอ้นี่ก็ได้ฟอสไดเวอร์ฟอสโนวามีไหมมันฟอสโนวาบนแลนไม่ได้อยู่แล้วนี่หรอ อยู่ในโรงแรม เจ๊พยายามเบสผมบ่อยๆนะถ้ายังไม่ออกไปต่อยอะเบสผมเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมาอันนึง อันนี้มันกันใบ้ไหมเหรอพี่ อ้าวไม่ใช่กระหล่ำวะเป็นกรรมจำผิด กระดุมไม่มี มีแต่คัด เขา ใบ ได้แม่อะ เหี้ย ใครมีไหม มาดู เอาขาวแดงมาใช้ก่อนมา แป๊บนึง ขาวแดงไนท์แมร์เหรอเอาไหมาให้ผมใช้ดีกว่ามา ดัตต้าเดิมลื่นขึ้นเยอะเลย โอเค มารวมแจกเลยอันแจกจริงๆไม่น่าใส่คลิปมุดว่าผมต้องไล่เร็วกว่านี้นะเต้ยมายังเต้ย เอาให้พี่อันไปแล้วพี่ อ๋ออันใส่ใช่ไหม ใช่ มาพร้อมแจกเลย เขาไม่ได้ใส่สรุปไม่ได้ใส่กระหลับใช่ไหมเนี่ย ไม่มี โอเคจะได้ไม่ดีโวไม่ใช่จะไม่ดีโวไอ้นี่บาทเหมือนเดิมนะ ไม่พี่เดโวชื่อ1 กับ 2พอ โอเคก็ไม่ดีโวบาท ก็คอยเดโวมองอะมองมันอยู่ชื่อสุดท้ายตอนเนี้ย ดูละเห็นละได้อยู่ พร้อม15 วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปเจ๊ซ่อนตัวดีซ้ายมาใจเย็น ปัดหน้าเจ๊ต่อยกลับมากอนปัดเพื่อนปัดไหนมาเจ๊พอไหม3 2 1เจ๊ต่อยสวยกลับมา โอ้ยกอบแข็งอีก ก็แข็งแม่งแข็งหมดดงอีกแล้วอ่ะเป็นไรวะ ไม่แข็งกูไม่แข็ง ขอ
กลับมาก่อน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 แล้วมองเขาหายไปไหนวะเนี่ย ปัดอันปัด อันปัดเร็วอันเล่นมันอยู่ในดงมันอยู่ในดงขุดดิสวยได้อยู่ ไม่ตายโดนต่อยไม่ตาย อันปัดเจนแนทกลับมาขุดขึ้นมาปัดก่อนอันปัดเร็วปัดเจนแนทปั๊ม เจนนัทไม่ตายเดโวแล้วโวเจนนัทไว้ แข็งอีกแล้ว โดนล้อมอีกแล้วอีกสัตว์ ที่มันเข้ามาตัดแลนเห็นเลยอ่ะ แข็งอีกแล้ว เจนนัทต้องโดนต่อยไม่ตายนั่นไงบอกแล้วบล็อกไว้ไปอย่ามันตีมันดิสผมแล้วมันจะต่อยตอนดิสนี่แหละ เสียหายเลย มันดิสรัวๆเลยว่ะไอ้สัตว์ตายสิดิสรัวๆก็ตายดิ เจนแนทปั๊มดูดบอลก่อน ยังไงกูตายโดนแท็บ 3-0 มันเหมือนมันจะเสียเปรียบแต่มันได้เปรียบตลอดเลยวะไอ้เหี้ย คือเราโดนแข็งเนี่ยปิดจบเพราะโดนแข็งอย่างเดียวเลย กบได้เปรียบหลายโซนมากเลยนะ ให้พี่ถอยออกมาให้ดูวิดีๆหน่อยอะค่ะ คือให้เขามองพื้นนิดนึงว่าตามันขึ้นตรงไหน คือจังหวะจะได้เปรียบก็ไม่ได้เปรียบอะเพราะว่าติดแข็งเข้าไปติดแข็งแรงมันหายเลยครับ ใช่แรงมันหายไงเพราะว่าพอผมติดแข็งปุ๊บเขาเข้ามาตัดแรงเลยนะ ใช่ ใช่เขาดูอยู่ พอผมติดแข็งปุ๊บเขาเดินเข้ามาตัดเลย เราปัดไม่ทัน อันปัดหนึ่ง ไม่เป็นไรเอาใหม่รักษาไอ้นี่ไว้ เอาใหม่ รักษาโซนไว้หน่อย เมื่อกี้อ่ะแข่งนานมาก แข่งก่อนกอล์ฟอีก ก็เลยทำอะไรไม่ได้ตั้งแต่ ผ ตอ ม นนั้น กลับมานี่ไม่ทันไงบอกเลยติดแข็งปุ๊บรีบบอกจะได้กลับไป เดี๋ยวจะบอกให้ดังขึ้น ไปเอาใหม่ 4 หรือ 3เนี่ย 30จากใหม่ใจเย็น เล่นใจเย็น ยังไม่จบ มีอะไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อยากได้กบซีรอมตะข้างว่ะนี่ใส่มุดไม่ได้ใช้เลยอะ เอาป้าพี่มีกอล์ฟซีลอง มาขอยืมเลย ครับ เมื่อกี้มองเขาหายไปเลยนะหายไปนานเลยอะแล้วมาอีกทีก็มุดเลย มันหลบ มัน ดิส หลบไป มัน ไกลเลยเซฟตัวเองมากมาอีกทีก็เห็นมันโดดเข้ามามุดในดงแล้วอะเอาใหม่ น่าจะรอตอนที่เราโดนติดฟอสปุ๊บอะมันก็โผล่มาเลยไง มายังเราพร้อมยังเราครบนะแจกบัฟ เมื่อกี้เจนนัทต่อยได้ปะ ต่อยได้ครูเขาล้มอยู่ ต่อยไหน นี่แบบ ต่อยไนท์ใช่ไหม ถ้าเดโวเจนนัทเข้าไปมันน่าจะกันยากอยู่ โอเคเขาแจกบัฟแล้วนะไอ้สู้ได้ เราได้เปรียบทุกครั้งอ่ะแต่ว่าแพ้ตรงติดควอสนี่แหละต้องแก้กันดีๆพร้อม15 วิ10 9 8 7 6 5ซับหน่อย4 3 2 1ก็ออกมาใจเย็นนะข้างบนเฉียงบนหน่อยเฉียงซ้ายบนหน่อยใจเย็นแอโร่ไปปัดหนึ่งหลับปัดหนึ่งไว้โอเคสวยแอโร่ไปดิสเซงมาแล้วปัดสองเจเน็ตกลับมาก่อนโอเคสวยพี่แบงค์กลับมาสวยปักสวย อย่าถอยอย่าผิดนายขึ้นหน้าหน่อย จี้ขึ้นไปเจนัทพร้อมยัง1 2 3ต่อยกลับมาโดนดีแล้วต่อยกลับมาโอเคสวย สวยมาก ช่วยโอ้ช่วยหน่อยแหลมขุดดิดีแล้วดินมองแล้วต่อย แข็งดิดหน่อย เห็นแล้วดีแล้วปัดก๊อปเดี๋ยวขึ้นแรงให้เจนัทต่อยเร็วปล่อยเสก
ปูแลให้แล้วปูแลให้แล้วปูแลให้แล้วเร็วต่อยสวยตายเหรอวะ ใช้กับโซนใช้กับโซน เจนนัทตาย แล้วตายว่ะ ปัดทันปัดทัน ปัดปัดเสกหนะค ปั รั ด บ ปัด ฮันเราดำฮันเราด ปัดปั๊บ ใจเย็นๆนะ ปัดทันก่อนปัด ปัดแล้วเปิดอะไรขึ้นมาแล้วค่อยๆเล่นปัดก๊อฟปัดชื่อหนึ่ง ำยืนกระจายหน่อยยืนกระจายหน่อย ปัดชื่อหนึ่งไอ้โล่ไปเราไม่มีดาเมจแล้ววะ เอาให้เขาแข็งก่อนเถอะ มีบุ๊กอยู่ เอาสู้ โอ้โห มีหางอยู่ ตายวะพี่ไม่ได้โววิสาดเหรอ หลุดมันดิสอะดิ โอเคเอาใหม่ จังหวะไม่น่าพี่ไม่รู้ว่าปักจะเดินขึ้นไปขนาดนั้นด้วย เมื่อกี้ยืนเลี้ยงลายอยู่ข้างหลังอะไม่เห็นปักขึ้นไป เจนนัทเข้าไปผมช่วยดิสมองมันไม่ทันอ่ะ เมื่อกี้เลี้ยงลายยังเดโวก๊อปอยู่เลยปักมันเดินขึ้นไปหน้าแล้วอะ ไม่เห็นด้วยว่าเจนนัทจะเข้าไปเสียดายวะ เมื่อกี้นั้นเราตายเหรอ ไหนยังไม่ตาย นายยังไม่ตายครับแต่มองเราตายก่อนเนี่ยมองเราเข้าไปก่อน ที่เจนัทเข้าไปต่อยน่ะเดโวด้วยนั่นน่ะแต่มันดิ ม ส องไม่เห็น รัวๆเลย ผมมองไม่เห็นเจนนัทเข้าไป ค่ามันไม่ค่อยได้เลยอ่ะไม่ได้เลยดีกว่าทำยังไงวะใส่ต้องไปปั้นสายโซนมาแล้วมั่งฮันเตอร์อะกักทีเดียวบูดีมากเลยนะ เอาใหม่ตาสุดท้ายไม่เดี๋ยวพลิกกลับดีวะ ต้องชนะสตาร์นึงเถอะ 2-2มาเจนนัทจะบอกยังไงดีวะเนี่ยไม่มีสัญญาณตอบรับด้วยพูดไม่ได้อีกต่างหาก เล่งเหลืองได้ปะ มีแค่นี้ เอาใหม่เจนนัทจะต่อยส่งสัญญาณนิดนึงได้ไหมฝัดก็ได้อะไรก็ได้ เพราะว่าเวลาเข้าไปอ่ะผมไม่รู้ว่าเจจะเข้าไงเข้าไปแล้วผมดิสมองมันไม่ทันเนี่ย เอากล่องเขียวมากล่องนี้ไว้กล่องเขียวกล่องนี้ มันสื่อสารไม่รู้ ใคร เรื่อง มีใครแบ่งกล่องนี้กล่องเขียวอะตรงนี้ ครับ เหลือ ไหน ที่ อะ 60 กว่าขวดเอง ไปใช่ป่ะมานี่เดี๋ยวผมนี่ กลัวหมดไหนวะ อ่ะพร้อม เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคพี่กลัวหมดเฉย แป๊บนึงเดี๋ยวเติมเจนลืม แหลกๆวะ พยายามขุดในดงไว้หน่อยนะมองมันชอบมาไอ้มุดเลยนะขุดในดงไว้หน่อย โอ้โหแหลกมาก พร้อมไหม ๆไปพร้อมยังไง พร้อมแจกบัฟก๊อฟเตรียมนะดูดาวนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปเล่นใจเย็นนะขึ้นบนหน่อยหลุดกำมาแป๊บนึงนะ ขอลองออกเข้าใหม่ก่อน อ่าพี่เลี้ยงเล่นต่อปะ จัดคนอยู่ฮะ ขาดคนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยเครื่องกำลังร้อนแล้วเนี่ย หัวด้วยอ่ะ หัวร้อนด้วยเนี่ย เครื่องหรือหัวต้องถามก่อนมันไม่น่าจะใช่หัวนะไม่ใช่เครื่องนั่นแหละ จะเป็นหัวมากกว่า นี่อาบน้ำแล้วอยากจะไปอาบอีกแล้วเนี่ย
เราขาดใครวะเนี่ยครบแล้วนะ ครบแล้วแต่เอาว่า พร้อม15 วิ10 วิ10 วิ9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปขึ้นบนหน่อยโอเคเสียงลงซ้ายล่างมาชนแล้วนะไอโร่ไปปัดหนึ่งปัดไหนดิดวีไปแล้วกลับมาเจนัทเตรียม3 2 1ต่อยหนึ่งมาสวยเอาวะเสกเฮี้ยแม่งตกแลนกลับมาก่อนไอ้บุ๊กกลับมาปักกลับมาโดนโปรโมรัวๆเอาไม่ได้โวอ่ะไม่ได้โว โอ้ยโวแล้วมันหลุดแต่มันดิดอ่ะ เจ๊เตรียมพร้อม1 2 3ต่อยผมติดใบติดฟอสปัดก๊อฟโอเคกลับมา อ่ะ มองนอกเกมเหรอก ลับมา แล้วมันยังจะต่อย โอ้โหเมื่อกี้ย้ำเดโวชื่อ1ชื่อ2อีกพี่ทำไม ไปดูในคลิปกู 2 ชื่อเองอะ ไปดูในคลิปกูแล้วเห็นเมาส์กูอ่ะ คือของเขาโดนโกงหรือเราโดนโกง เขาโดนโกง เมื่อกี้ต่อยติดแล้วต้องกาใช่ไหม ใช่ไม่ตาย เห็นแล้วครูแม่งยืนอยู่บนเปโกะอยู่ เมื่อกี้แนทต่อยเสก ใช่ต่อยเสก ไม่ไอ้ที่วีไอ้ปักตายเนี่ยคือไอ้ปักมันจะเดินไปนอกไอ้นี่ตลอดเลย มัน อ่ะ แหลมไปแล้วทีนี้กลับ สอง มาร อบแล้วเนี่ยแล้วพี่ก็บอกว่าพี่หลุดเดโวก็พี่ก็ยืนคุมโซนอยู่ข้างหลังกดรัวๆอยู่แล้ว โอเค มีวิธีทำให้เมาส์ไม่ลั่นปะเนี่ย ยาก คือวิสามันไม่จำเป็นจะต้องไปแหลมขนาดนั้นหรอกแค่กัดให้เขาเดินเข้ามาก็พอแล้ว ผมกดกลับแล้วมันเดินไปเอง นั่นแหละมัน2-3 รอบแล้วเนี่ยที่ตายเนี่ย คือไอคนดูข้างล่างมันเยอะพี่เห็นปะ ลองกดคลิกขวาดูก่อน ไม่เดินนะ เอาใหม่ คือสาเหตุมันเป็นเพราะว่าคนมันมา ใช่เวลาเราคลิกไงเราคลิกโดนเดินแล้วมันดิ่งลงล่างไป แล้วมันบั๊กไง เวลาเราเล่นฝั่งซ้ายเราก็ไม่เคยเป็นเราเป็นในฝั่งขวาให้เลยคือเล่นกับพวกพี่เองอ่ะ ลองกลับมุมไหมอะเราเป็นฝั่งซ้ายบ้างอะ ไม่เหมือนวันแรกนะวันแรกเราเล่นนี่ไม่มีคนมา สบาย นั่นเรา มันโดนมองดำเกิงปวดเจ๊ไม่ต้องไปต่อยมันนะอย่ามันมาต่อยเรานะเฮ้ยเราครบไหมเนี่ย ขาดอาแปะ วิสาทหาย วิสาดเร็ว เราโดนผมที่เลื่อนรถอะผมโดนข้างล่างไม่โดนฝั่งมัน เอาเหรอข้างล่างมันตอมเหรอ เออ เหมือนเราจะโดนไม่ใช่เหรอ เราโดน เราไม่โดนหรอก มันมีมองชื่อดำเกิงอ่ะมันต่อยมองฝั่งนู้นเว้ยแจกบัฟเตรียมพร้อมเลยลานอีกแล้วไหลเองนะ ไหน พร้อมแจกบัฟ5 4 3 2 1เดินมองมันมาอีกแล้วเอาเลยมาเดินมาขึ้นบนมาไม่มีใครอยู่ข้างล่างแล้วยังเดินล่างกันอยู่ไหมแอโร่พี่นัดเดินไหมใกล้หน่อยเดวใหม่ปัดเพื่อนปัดบาดเจนัทลึกไปปัดก๊อฟ แข็งผมแข็งดิดหน่อย โปรโมรัวเลยเว้ยดีแล้วปัดเพื่อนเร็วเจนัทลงมา
ใครอยู่ในดงมันวะน่ะ ไหน เจนัทต่อยเร็วเจนัทขึ้นเร็วปัดก๊อฟเฮ้ยตายได้ไงอ่ะ โดนระเบิด โดนแข็ง แข็งหมดแล้ว แต่เราหายด้วยอะ นี่แลนเน้นย้ำเลยนะแลนตลอดเลยนะกดแยนแลนแบบย้ำมากเลยนะย้ำตลอดเวลาเลย ว่า แต่ที่เราตายเพราะว่ามันแลนหายทุกทีเลยก็งง ไอ้ย้ำมันต้องย้ำขยับที่หรือย้ำที่เดิมวะ ใช่ผมย้ำขยับถอยตลอดเลย มันจะมีช่องว่างที่ทำให้การดมันโผล่ประวัติตอนจังหวะเปลี่ยนแลนอ่ะมีปะ ไม่มีถ้าเป็นของเราแลนเองอ่ะไม่มี โจ๊กไหมถ้ามีก็ต้องมีขึ้นที่มันเป็นคำพูดนะ แต่เราไม่เห็นนะ บนแลนก็แข็ง บนแลนแข่งครับถ้าเป็นฟอสโจ๊กอ่ะ เนตตี้ก็แข็ง ใช่แต่ว่ามันไม่มีคำพูดไง ถ้าไม่มีคำพูดนะแสดงว่าไม่ได้ฟอร์โจ๊กหรอกจะโดนฮันนั่นแหละ ไม่น่าใช่นะเท่าที่ดูเมื่อกี้ฮันเขาแท็บอย่างเดียวแทบไม่ได้โชว์เลย แต่เรา เดี๋ยวเล่นกับพี่เล้งต่อ หมดดงเลยนะ แต่โดนใช่โดนทีเดียวโดนหมดโดนเพราะว่าเหมือนกับโดนกัดคุมด้วยแหละโดนกัดคุมอ่ะไปเดี๋ยวเล่นกับพี่เล้งต่อ เดี๋ยววันนี้อุณหภูมิแม่ง120แล้วนะพี่ แป๊บนึงนะขอ5 นาทีไม่เกินนี้ โอเคเขาให้มาถ่ายรูป ไป มาแบบสอง User left your channel. เฮ้ยมีแพ้ต้องเดี๋ยวรอวันชนะเดี๋ยวก่อน อย่าท้อเล่นโอเคอยู่เริ่มแบบดีขึ้นกว่าโซนแรกๆแล้ว ยืนเข้ามา มันมีโล่ไอ้นี่ด้วยพี่ ดูของที่พีทใส่ โลเฟรมสกรูอ่ะ โล่การแข่ง 20% ไอเนี่ย อ๋อไอตัวปลากระดูกอ่ะ ปลากระดูกนั่นแหละกำลังจะบอกอะไรแต่ว่า นี่มันก็เหมือนโกงแบบ ประมาณ 20%น่ะก็ มายืนนั่งโกงไหมมันก็ ลงมาไอ้บุ๊กลงมาพี่นัทลงมา ธนูผม4 แข่งก็ 20%มันกันมันก็เหมือนกันได้เลย ผ่านใครอ่ะใครไม่เข้ามาอีกอ่ะพี่นัทเข้ามาพี่นัทเดี๋ยวเราเก็บประสบการณ์อันนี้ไว้เดี๋ยวไปแก้กัน ถ้าเราอยากจะโหดจริงๆอ่ะต้องลูกธนูฟอสด้วยอ่ะ อยู่ไหน พี่นัท กั อยู่ น ไหนอ่ะอยู่ในห้องที่เดิมพี่ แต่ว่าลงทุน แป๊บ สูง ติด ไง แป๊บนึง ห้องสองใช่ป่ะ เหมือนเดิมพี่แมปเดิมครับ กี่ เพ เข้า ราะ ไป ว่า ไม่เห็น เพราะว่ารู้สึกว่าบูเกมอันหนึ่งจะได้แค่ประมาณ5 ดอกมั้งหรือไม่ก็2 ดอกอ่ะ ฟอสใช่ไหม ใช่ 115มีดีไหมเนี่ย115ไม่มีนะไม่มีทีวีห้อง101 พี่แบงค์เข้ามา เฮ้ยไม่ใช่ด้วยบูเกม1 ดอกเดวลายมาก เข้ามา314มาแทงด้วย ทำไมไปตอมทำไมอ่ะนั่งเฉยๆดิ ไปอ่ะให้ถ่ายเลยพี่นัทเร็วเขาจะออกกันหมดแล้วเนี่ย กล่องอยู่ที่ห้องมันมีนะแต่ทีวีไม่มี ได้ไปเล่นคิวต่อไป เดี๋ยวห้องนี้ไปก็ได้102ไปก่อนก็ได้ยกไป102ก่อนแล้วค่อย โอ้ยบุ๊ก 102ค่อยจะทำมาก่อน ว่าเนี่ยนะ พี่นัทยังไม่มาเลย มาแล้ว ออกแล้วพี่ อันนู้นน่ะ
ออกมาไหน ฝั่งนู้นแล้วฝั่งเรานี่แหละ ไอ้บุ๊กมันแถบเนี่ย เพราะเห็นฝั่งนู้นเขายิงมาแบบ มาเดี๋ยวรอเล่นกับพี่เล้งเตรียมปั๊มเลยเตรียมปั๊มเลย User joined your channel. ไอ้บุ๊กลองไปทำไอ้นี่มาดิลูกธนูฟอสดิ เขาบอกให้เปลืองมาก เปลืองนะ เปลืองเหรอ เปลืองนะก๊อฟ1 บูเกมเท่ากับ1 ลูกธนูฟอสอ่ะ ใช่เหรอ เท่าที่ดูนะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย ใช่ น้ำใหญ่อันหนึ่งให้5 ฟอส แต่อันนี้บูเกมไง เดียวเลย บูเจมได้ 1 น้ำใหญ่ได้ มันมีหลายวิธี คือถ้าเป็นบูเจมันไม่ถูกกว่าวะ บูเกมประมาณทุนอยู่ที่400 495 เอ๊ะ400เท่าไหร่นะ ไม่ใช่450หรอ 5ประมาณ 450ถ้าดี 450 ใช่ไหม อ่า ไออันมาเอาตังค์ไปจัดการมาให้หน่อยสัก500,000 ดอกก็ได้ไป มีสกิลทำกันไหมเนี่ย กดที่มือหงิกอะ ลองดูดิ ไฮโซ แก๊งในตัวมีตังค์เท่าไหร่ในตัวไหนอ่ะ มีอยู่500,000 500,000 โอเค เดี๋ยวเข้าตุกตัว เดี๋ยวเอา พี่อู๋โทรแป๊บนะครับพี่ ว่า น้ำใหญ่เซิร์ฟนี้เท่าไหร่อ่ะ 10,000อยู่แสนแล้วมั้ง เอาลูก แต่ หมู อ่าฮะ ถ้าแสนเราก็ใช้แค่ ใช่ นี่ก็ มันโดนไง เกมพอแล้ว อืม โอเค เดี๋ยวลองดูตอนหลัง แต่ไม่ขึ้นใช่ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวลอง โอเค User joined your ครับผม channel. ครับผม แต้มเท่าไหร่แล้วแต้มเท่าไหร่แล้ว จบ 50 ไปแล้ว เพราะฉะนั้น เนี่ยพี่อู๋โทรมาเลยเว้ยไปดูคลิปสดมาพี่อู๋โทรมา พี่นัทต้องเข้ามาในดงอ่ะยืนในดงเลยพี่นัทเด็กน้อยนะเดโวไม่ขึ้นนะเดโวมันไม่ขึ้นพี่คลิกรัวจริงแต่เดโวไม่ขึ้น มันไล่ช้า คืออย่างนี้เวลากูมีสายอยู่แล้วอ่ะ จะอยู่ในวงหรือนอกวงมันก็เหมือนกันน่ะเพราะมันโดนสายกูก็พยายามจะเดโวไงเข้าใจปะมันมีสายติดอยู่อย่างเงี้ย มันก็โดนแคนเซิลมันมีจังหวะแหละติดอยู่ไม่ใช่ไม่ติดมันมีจังหวะติดอยู่ เอ้ยเดี๋ยวถ้าชนโซนจริงอ่ะไม่ต้องถอยนะยืนเฉยๆยืนนิ่งๆอ่ะยืนบนแลนไว้เดี๋ยวผมย้ำแลนเรื่อยๆแล้วก็เจเน็ตพยายามดูดบอลมองอ่ะดาเมจหลักอะ 50นี่ชนะหรือแพ้ แพ้ แพ้สิครับ รออะไรล่ะ คือถ้าข้างเราโดนธนูมันสาดอ่ะ กูก็จะเดโวไม่ขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าเดโวมันติดอยู่ทุกคนไงตอนแรกอ่ะ มันโห เอา ด ใหม่ เนาะ เอาใหม่คือไม่ได้แพ้แบบโดนแบบโถมอะไรนะแพ้เพราะติดฟอสอ่ะติดฟอสแบบหมดเลยอย่างเงี้ย5 รอบเลยนะ พี่มันเร็วอะดิ คือมันหลายอย่างว่ะ มันหลายอย่างที่ทำให้ติดฟอสอะเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปอีกที ว่าเราจะเล่นโซนแบบนี้ทุกวันหรือเปล่านะถ้าเกิดซื้อการ์ดไอเนี่ยปลากระดูกมา มันใบเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ เขาก็ไม่ให้เล่นเหมือนกันเนี่ยปลากระดูกเนี่ย ถ้าปลากระดูกเนี่ยใช้ได้แค่โซนอย่างเดียวอะ ใช่ จีวอลไม่มีใครใช้อยู่แล้วแหละว่าไม่น่าจะแพงหรอก ไม่น่าเกินล้านหรอก อันมีตัวทำไหมบูเจมอ่ะหรือว่ารอแล้วใช่ไหมโอเค แต่ในตัวเนี้ย เอ็มวะ User left your channel. คือแล้วถ้าเราเล่นทุกวันก็น่าซื้อแหละ ไม่จริงๆมันห้ามใช้ไม่ใช่เหรอ คือกันฟอสทุกอย่างอ่ะ นี่มันก็คือกันฟอสเว้ย 1M ได้กี่อันวะ เขาใช้เหรอ บุ๊กเขาใช้เหรอ 2,000 ได้2,000 ดอกอ่ะ
ที่จริงมันก็ใช่แหละ จริงๆเขาใช้บอกต้องบอกเขาออกไว้จริง ๆ แล้วกฎมันห้ามใช้ น้อย เพราะว่ามันก็การฟอร์ส20%น่ะ ไม่คือบอสเขาใช้เหรอที่พูดเนี่ย ใช่ครับ ได้พีชใส่ เอ้าก็ต้องบอกมันดีอย่างนั้นไม่ได้ บ้องใส่ครับ ต้องใส่ด้วยนะ อย่างนั้นไม่ได้ เห็นอยู่เขาใส่ เอาไอ้ห่าอย่างนี้คือการฟอสอะไรอ่ะก็ไม่ได้บอกเลยนาฬิกา RTC การฟอสยังไม่มีปลากระดูกให้เลยอ่ะ มี ตอนที่โซน ขอให้เล่นนะ RTC ไม่เมื่อก่อนอ่ะสมัยก่อนอ่ะที่บอกกันฟอสอ่ะคือไม่มีปลากระดูกนะเว้ย ก่อนงั้นเราต้องไปหามาแล้วว่ะ ถ้าอันนี้มันไม่ผิดกฎอ่ะ ก็ใช้แม่ง ไอเนี่ยมันไม่มีกฎหรอกมันตั้งขึ้นเองไอแบบเนี้ย ไปเท่าไหร่วะ คือ ไม่เค แม่ ย ง เห็นด้วย เล่นปลากระดูกก็ได้เปรียบข่าวคาบเยอะแล้วเนี่ย ไอเต้ยหรือเจเนทจะเล่นม้องรอบนี้ ขอคำตอบด้วยครับ คือถ้าอีกข้างเขาไม่ใช้แล้วแม่งใช้นี่ก็ได้เปรียบกันเห็นอยู่แล้วเนี่ย ขอคำตอบด้วยครับ ใครจะเล่นครับ โอเคเจเนทเล่นนะ มา แต่ที่หาวีไม่ได้ มีไอดีวีให้เล่นนะ ไม่มีเลยพี่ มีไอดี ไม่มีใครอยู่เหรอวิสัท แป๊บหนึงตามอยู่ โอเคไปใครพร้อมแล้วก็ไปหน้าห้องบีพีเลย มาบุ๊กมาเอาบูเจม เล่น มา เล่นในบ้านหรือว่าเล่นนี่ดีกว่าวะเล่นในบ้านเล่นตรงนี้แม่งคนเยอะว่ะไปหาเล่นในบ้านดีกว่าคุณพิมพ์อยู่ไหม อยู่ค่ะ บ้านไหนดีอ่ะเอาบ้านหลังไหน หลังไหนดีอ่ะ เลส บ้านเราก็ได้นะ บ้านในคิมฮิลชั้น2ก็ได้นะ ให้พิมพ์มาบ้านใช่ไหมเดี๋ยวพิมพ์เอาตัวเรามาแบบ เดี๋ยวได้ทีละ200อ่ะ ผมเอาเบต้าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปท้ามันใหม่ ขวาล่างย้อนขวาล่างนากาค่ะขวาล่างกิบอะ ขวาล่างย้อน เอาขวาล่างย้อนมาก็ได้ เล่นหน้าบ้านเลย เจ็บอะไรนะห้องไหนเวลาไฟไม่มีเปิดไม่ติดเหรอ มารวมหน้านี่นะครับ ออกมาเลย เซฟอาฟ้าบนเลยเดี๋ยวให้คุณพิมพ์มาวาร์ปให้ มีเปล่าวะ เล่นโซนตรงนี้เปล่าสะพานเปล่า แต่ว่าต้องมีบันได ไม่บ้านการเดนพาเลตนะ ขวาล่างยอดนะ พาเลตบ้านเฮเว่นอ่ะ ต้องบันได User joined your การเดน channel. เฮเว่นอ่ะ กำลังว่าไปแป๊บเนาะ ต้องระวังอ่ะมันมี ปลาท่านทำไร เอาไปให้หมดบุ๊กเอาไปให้หมด พี่เขาไม่ไว้บอกว่าจะเข้าวันนี้ ทำให้หมดเลยทำให้หมดเลย เดี๋ยวถ้ามี 2,000 ก้อนอ่ะได้ 2,000 ดอกพอดี ทำไรอัน โซนพี่ อยู่ไหนกันคะ ลูกธนูฟอสพี่ ต้องกดมาโครอ่ะ ไม่งั้นแลกมืออีกแน่ แต่ว่าก็ เล่นโซนอีกแล้วเหรอ ใช่ แพ้มาแล้วเนี่ย 50 เนี่ย ถ้าไม่มีคูเรโวไง นี่พี่นัทเล่นอยู่ เปิดอะไรปะ เปิดเลยครับ ไปเข้าไปปักมาเข้า เอาพีมาเซฟด้วย เอาตัวมา เจ เซ อ ฟ ใครอ่ะ รอบที่แล้วเจอเสียไม่ได้ครับ รอบนี้เจอพี่เล้ง อ๋อเล่น3 ทีมบนเหมือนเดิมเหรอ ไม่รอบแรกจบไปแล้ว ไหนเข้าวัดไหนวัดมาดิ ขอเอนี่เปิดอยู่ เราอยู่ซ้ายบนอาเบต้าค่ะ ดูก่อนว่า 12 หรือว่า 8 ครับ 8 มีไลฟ์ให้ดูไหม มีครับ ไอ้เหี้ยมีคนสัมภาษณ์น้องปั๊มว่ะ นี่หนุกๆหรือว่ากินตังค์หรือว่าไง วาร์ปให้ใหม่เลยครับ ได้ค่ะ นก คนธร พี่ รมดาขำๆแต่ตอนนี้ขำไม่ออกแล้วเดี๋ยวก่อน มา เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะขำไม่ออกแล้ว ร้อนกว่าเดิมใช่ไหมหัวไหม นี่ ผ ไง มไม่นะ
ว่า ชั้นสองนะครับ ที่มันจะมีตรงกดธงใช่ไหมมันจะอยู่ทางซ้าย ไม่แล้วคือเล่นหน้าบ้านไม่ดีเหรอ่ะมันก็เหมือนกันอ่ะ หน้าบ้านสองโซนนี่เลย ข้างในคนโซนหนึ่งข้างนอกโซนหนึ่ง เนี่ยตรงเนี้ย ไหนนะ จะ บอสอยู่ไหน คนนึ่ง บอสอยู่ไหน อยู่ชั้นสองครับ โอเคกำลังไป 2 ห้องเนี้ยได้ เล่น 2 ห้องเนี้ยได้อ่ะ เพราะว่ามันเหมือนว่าเป็นรวมจุดคนตรงเนี้ย อันนี้จุดหนึ่ง แต่ห้องใช่ไหม โอเคซ้ายขวาได้ จุดหนึ่งแล้วอยู่ตรงกลางก็มาตีกันเงี้ย ได้หลบได้นิดนึงเลย แต่ข้างนี้มันจะวนหน่อยนึงไม่เป็นไร รอดูพี่เล้งก่อน เป็นอ้อมบนได้ไหมวะ ได้ อ้อมได้หมดเลย แต่ว่าดีกว่า ไอ้บุ๊กพร้อมแล้วบอกนะ ว่า ใครพร้อมแล้วมาเลย อยู่ไหนเนี่ย อยู่บ้านพายอนชั้นสอง ได้ก่อนแล้วกลับแป๊บนึง โอเคเล่นนี่นะพี่เล้ง ฮะ เล่นบ้านขวาล่างย่อนชั้นสองนะ ชั้นสอง เดี๋ยววาร์ปให้ มาเซฟอวตารกันเลย กว้างไปเปล่า ไม่กว้างนะ เพราะว่ามันเป็นห้อง2 ห้องอ่ะ อยู่ซ้ายขวาเลย อ๋อโอเค โอเค เฮ้ยชิแป๊บนึงนะกดผิด เอาวาร์ปอีกบอกนะคะ รับให้หน่อย โอเค เอาไปเซฟด้วย เจเน็ต เจเน็ต เวลาเจเน็ตจะพร้อมต่อยเจ๊อีโมจีจีให้ผมไปดิจีจีแบบขึ้นไม่เอา1-1เนี่ย1-1ไม่เอาเนี่ยจีจีอ่ะเอาแบบอีโมให้รู้ว่าเอ้ยเจ๊พอผมบอกว่าเจ๊พร้อมไหมเจ๊จีจีขึ้นมาเลยผมจะได้รู้ไง มองเห็นยังไง เห็นเดี๋ยวผมมาพอผมเรียกปุ๊บผมมาจ้องไว้ที่ตัวเจ๊เลย บางอย่างนะ พอต่อยเสร็จก็จีจีด้วยนะ ต่อยเสร็จทำอย่างนี้ต่อยเสร็จดีนะ แค่ต่อยเสร็จ GG ถ้าเกิดต่อยเสร็จแล้วเกาหัวนี่สวยเลยนะ รอพี่เล้งก่อน แป๊บนึง แน่ จัด น ของ อน อ ไป ยู่ ลงบอร์ดแน่นอ โอ้ น โหไอ้น้องปั๊มวันนี้มันได้4 ใบแล้วเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นคอมเนี่ย6 โมงเย็นเนี่ย สวยไหม น่ารักดีพี่ น่ารักมาก บอกอันเนี้ แต่ ย น่าราคาน่าถูกเลยเรื่อยๆแหละออก ไหนวะ ไปดูหน่อยดิ สีโคล่าพี่ขาวๆอ่ะ ที่เซิร์ฟอีเดน เห็นละ ที่เซิร์ฟอีเดนที่มันบวก 6% นะพี่ เฉยๆว่ะ น่ารักดีอ่ะ เป็นหมวกคลุมหัว ดู สี ดู ขาว ได้ไหมตรงเสา พี่ว่าคอสหัวใจข้ามนี่น่ารักดี ผมว่าก็ น่ารักดี เท่าไหร่วะ ต่ำสุด 4,500 มั้ง เอาหัวใจข้ามแล้วก็เอาหัวใจปิ๊งๆ แล้วก็เอาลูกโป่งเด้ง จัดของชุดเต็มมาแล้วจัด เกือบตาย ไอ้บุ๊กเวลาแข่งไม่แท็บอย่างนี้มั้งวะ เดี๋ยวฟังให้หมด อย่าตาย ไม่ เอา ตาย ไม่ สา ตาม ย ไปเคลียร์ได้ไหมมันจะติดดาบ เอาไว้ ไหม มาเยอะอยู่ เอามายืนห่างๆนะพี่ บอกเอาลิงก์สตรีมไปดูเลยไอ้ยไม่เอา เดี๋ยวมีคำสั่งเดี๋ยว ไหน เดี๋ยวรู้หมดไม่เอาเฮ้ยอย่าให้ดิโกงอ่ะ เอาไงวะนั่งเขาดูแล้วกันอย่าบอกให้เขามุด เออ เดี๋ยวไปชอนโซนตรงไหนอะคะ กลางเหรอ เนี่ยเราอยู่ซ้ายขวานี่แหละแล้วก็ โอเค โหวันนี้ว่าจะไปซ้อมเซิร์ฟทีซีก็ไม่ได้ไปซ้อมเลยวะใกล้แล้วด้วยแต่เมื่อวานผมไปดูมาแล้วเว้ยดาเมจหลักอยู่ที่แอสซัสซินแล้วก็ติดแท็บปั่น3 ลูกถึงจะตายไหน2 ลูกไม่ตาย
เราเล่นทางกันกี่คน คือ สอง ฮันเตอร์ต้องเร็วมาก เพราะว่ามันไม่ได้แถบแล้วมันอยู่เฉยๆนะแม่งแถบมันก็สเปียร์โปโวสเปียร์โปโวไปเรื่อยอะ เราเปลี่ยนรอดแล้วก็เราเปลี่ยนไปเลยไม่ติด ดาเมจหลักที่แอดจริงๆอะลงเล็กปุ๊บรอจังหวะพิษระเบิดตุ้มแต่มันก็ไม่ได้แรงแบบเป็นหมื่นนะ ตอนแรกกินเบียร์มายังไม่เวียนหัว เอายังไงดีพี่เล้งผมยังคิดหาวิธีไม่ถูกเลยว่ะ เล็ก คื แล้ว อ ปัดได้ไหม มันมี2อย่างพี่มันมี3อย่างดาเมจจากฮันแท็บดาเมจจากแอดดาเมจจากปั๊มหมดแบบเผาปั๊มอ่ะ แอดน่าจะจบได้จริงเหรอ เอ้ยมันเล็กปุ๊บพิษระเบิดตุ้ม7-8 พันเลยนะ นั่นแหละ อัน ทำไมพี่ ขวานอ้อ4 รูมันไปแพงวะ ลองดูก็ได้ต้องลองดูก็ได้ เขาไว้ใส่อันเชมิดยันพี่ User joined your channel. ปลาโคตรแรง ต้องลองดู โอ้เดี๋ยวตายบุ๊บมันเปลืองปั๊ม ลองซับหน่อยดิ เอ๊ะนี่มันฟาสเตอร์นี่หว่าคอกทาวนี่หว่า ใช่ไหมใช่ ครับครับ แองทอง95 ว่ะ User disconnected from your channel. อยากเล่นแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ยเข้าไปหน้าบ้านอยู่ มาเราไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่าฝั่งนี้เบื่อแล้ว ผมว่าซ้ายไปขวาเล่นง่ายกว่า ไปดูนะความคิดส่วนตัว นัดไอหมวกนัดนี่ 95M เหรอ แจกเลยอยู่กันไหมเนี่ยพี่นัทแจ้งมา โคดอน 70M ป่าอยู่ไกลๆนะป่ามันอยู่ในกิลด์ด้วยอย่าเขาไอ้นี่ว่ะเอาเป็นกูโฮลี่มาลองแทนไนท์ดีกว่าวะ น่าสนใจดาเมจด้วยดี ป่าพร้อมไหมป่า พร้อม ป่าพร้อมไหม พร้อม ส่งสัญญาณหน่อยเร็ว ฮันเตอร์ยังอยู่นู่นอยู่เลย สาต้องพร้อมดิ ไม่มีเสื้อไม่ต้องใส่เขาห้ามใส่กันฟอสนะ อย่าเปิดใคร เฮ้ยไข่อะไรพี่ ไข่คนหรือเปล่า เฮ้ย เห็น เดี๋ยวก่อน เขารับนี่ไง รับโพล่าแบร์ โอลาแบร์ ตัวแพงเลยนะพี่ใครนั้น 5,000นึงพี่ราคาตอนเนี้ย ไอ้ก๊อฟมาเร็ว1,000เนี่ยมันจะได้เปิดขายสักทีเนี่ย โอเค ก๊อฟเอาป่ามาเลย โอเคป่าเข้ามา ส่งมาปุ๊บเปิดปั๊บเจ๊งปุ๊บหลับปึ๊บ นัดไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวมุดดู 5,000โอเคกำไร Hey, wake up. Hey, wake up. พี่จามเล่นได้ไหม Hey, เนี่ย wake up. Hey, wake up. Hey, เล่ wake น up. ได้ Wake up. Hey, wake up. Hey, wake up. นัดไปไหน Hey, ไม่รู้อะ wake up. Hey, wake แต่ up. พี่ชนะบ่อยแล้วไง Wake up. Hey, wake up. Hey, wake up. ไม้พวกผมชนะหน่อยพี่วันเนี้ย พี่เลี้ยงเล่นวีว่ะ พี่ให้เกมนึงอะเกมนึง Wake up. Hey, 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 wake up. มา Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, ไป wake ที่ up. ไหนยังไง เอา เดี๋ ไป ยว ตาบน แป๊บนึงพี่ อยู่อวตารบนน่ะเดี๋ยววาร์ปให้ เดี๋ยวเอายานิดนึงเพื่อความโหด เปิดรอเลยนะ อยากชนะเนี่ยไม่อยากแพ้แล้วเนี่ย อ
เดี๋ยวจัดให้โอ้เซฟผิดเยอะ มาพี่นันมาเล่นก่อนซ้ายพี่ซ้ายมากลับซ้ายมาให้หมดเลยกลับซ้ายมาให้หมดเลยเร็ว ตีลูกค้ามาโทษที โอเคพี่ป๋าหนุ่มมาป๋าหนุ่มใจเย็นนะป๋าหนุ่มใจเย็นนะรู้ว่าซ่าแต่ใจเย็นนะแจก กูต้องเดโวเจนัทนะงั้น User joined your channel. อยากจัดตี้ใหม่ว่ะเนาะจัดตี้ใหม่ว่ะต้องเอาเจนนัทมาชื่อ3เขาโป้มากี่อันวะเนี่ย เจนนัทออกซ้ายหน่อยนั้นขวา เด้งไม่หยุดเลย บาท ชี่แล้วเอาป่าไปเล่นแล้วอาชีพซ้ำมันอ่ะ ครูสอง กูว่ะแม่งเลยออกมาพี่แบงค์มาเล่นต่อ ของเขา โอ้ เดี๋ยว ดักเฟรมนะเว้ยระวังนะเว้ย เขาอยู่ข้างหน้านี้ปะหรือเขากลับไปที่อื่นเอาไปให้เขา อยากได้สัตว์ขี่สักตัว ปึ๊บใครยังไม่อยู่ตีมั่งใครยังไม่มีตีมั่ง พี่มา แป๊บนึงไหน เดินหน้าหาการ์ดใส่เนาะ เดี๋ยวลองตั้งโพสต์ลับดูดีกว่า แต่โพสต์ลับปุ๊บนี่ความลับแตกเลยนะว่ายู จ นี้ ริ ใช้ งๆต้องบอกว่าห้ามเล่นห้ามใช้การ์ดปลาบอกไปเลย ห้ามปลาห้ามกันฟอส ต้องห้ามปลาฮะมึงบอกห้ามกันฟอสมึงดันใช้โล่กันฟอส ตามสถานะกันฟอร์ส ป่วยจริงๆถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้ได้เนี่ยปกติก็ไม่ใช้กันหรอก แจกไอ้บุ๊กมาเร็ว10 วิพร้อมนะ User joined your channel. เดี๋ยวมองใครออกมองเลยนะโอเค 4 3 2 1ออกมาขวามาชนแล้วนะไอโลไปปัดไหนขวามาเดินมาขวามาเดโวก็ไม่ขึ้นนะขวามาพี่แซมโทรศัพท์พี่แซม ขึ้นดิ ปัดในกลุ่มโอเคไอโลมาเจ๊ต่อยดิดมองแล้วต่อยดิดมองแล้วปัดเจเน็ตโอเคสวยไม่ตาย แข่งเยอะนะพี่ เร็วเจเน็ตเร็วต่อไม้ตัดแล้วต่อไม้แล้วอย่าแลนไอ้เหี้ยใครแลนวะมันแลนโอเคใจเย็นเคย เจ๊เตรียมไอ้เร็วเจ๊เร็วต่อยเสียงไม่ตายเร็วต่อไม้โอเคสวยเจ๊นะต่อย สวยปิด โอเคสวย โอเคน่าจะโอเคแล้วนะ เยี่ยมมาก บุ๊กโอ้ยเฮียแท็บจะโดนปักอ่ะ วันนี้กูชนะแล้วเว้ย ชนะเว้ยไปเว้ยนอนเว้ย เลิกเว้ย นอน เดินใช่ไหม แจกบัฟมา ทำไม การปลาปะวะการปลาแม่งไม่ติดฟอนต์เลยเฮีย ให้กับไอ้กลุ่มไอ้สออ่ะสถานะทุกคนไม่ขึ้นรัวกันเนี่ยผมแบบ ใช่ ไม่ทัน เมื่อกี้ผมไม่ติดฐานะนะ แบบผมงาน เดี๋ยว เบา ไปเช็คดูดิว่าเขารัวขนาดไหน แต่มองมันอ่ะต้องเล่นงั้นเนี่ยไม่โผล่ต้องไม่โผล่เลยแต่เขามั่นใจในนักธนูหรือการฟอสเขามากเว้ยเพราะว่าฟอสแล้วเขาไม่โผล่ มองเขาพลาดที่ออกมาเว้ยออกมาแบบหยุดอยู่กับพี่อ่ะแล้วโดนดิสไปปุ๊บจบเลย แต่สอมันเก็บมองไว้เลย คือถ้าไม่ติดฟอสไม่ออก อันต้องคอยลงเล็กเรื่อยๆแล้วว่ะแต่เมื่อกี้เห็นลงเล็กปะไม่ลงนะไม่ได้ลงแม่งต่อยไม่ตายเจนต่อยไม่ตายใส่สนับปะเนี่ย มันก็ติดดิสแต่มั้ง เจนใส่สนับหรือว่าใส่ตันเนอร์เนี่ย เลือดเขาเยอะมากเขามีแอปเปิ้ล ไม่ เจ๊เนี่ย โอ้เจ๊ใส่สนับอ่ะบอกว่ากด GG ก่อนนี่เจ๊
แล้วต่อยกด GG ก่อน ต่อยเสร็จกด OMG ต่อยเสร็จกด OMG ไปเลยไล่แบบคาถาไอ้บอกไปเลย เฮ้ยอย่าลืมดิเจ๊เนี่ย พร้อมเนี่ย อันนี้คือพร้อม อันนี้คือพร้อม พอต่อยเสร็จอย่างนี้ ถ้าเกิดต่อยไม่ตายอ่ะเกาหัว ต่อยเจ๊อย่างงี้ต่อยไม่ตายบายจ้าบายจ้า ดลุนว่ะอะไรนะลิขิตฟ้าบัญชาสวรรค์หงดลุนแล้วชื่ออะไรนะพี่แซม บ้านเมคา ตะบันเมคาชื่อไหนละชื่อ อย่า พร้อม เกิน เฮ้ยพร้อมแจกพร้อมเอาแป๊บโอเคตะบันเมคาเป็นที่กดย้ายให้หมดทุกสูบโคตรจะโหด ไม่มียาให้กดแล้วตอนนี้ เล่นไม่ทุกกันไม่มียาให้กดเลย ไอ้ปาร์คไอ้ไนท์มันแหลมเข้ามาพยายามสโตนนะผมไม่สโตนนะปาร์คคุมนะ แล้วถ้าเกิดเข้าไปปุ๊บ สมมุติแหลมไปกดสโตนรัวๆเลยสโตนมั่วๆไปเลย เพราะว่าฟอสโนวาไม่มีใช่ไหม ไม่มี โอเค พร้อม10 วิเตรียมนะ5 4 3 2 1ไปขวามาไนท์อยู่บนนะไนท์ใจเย็นเอโร่ไปปัดก๊อฟปัดชิ้นหนึ่งด่วนโอเคถอยมาโอเคฮันเตอร์มันตายเจ๊ต่อยโอเคไม่ตายช่วยปัดก๊อฟปัดหนึ่ง แข็ง อย่าแข่งกันหมดเลยทีนี้ แข็งหมดแล้วอ่ะ ต่อไม้ช่วยดิ บุ๊กแท็บเลเวล 1อีก บุ๊กแท็บช่วยดิ สวย ไม่ได้ บุกเอโร่ฟอร์สไปบุกเอโร่ฟอร์สไปก่อนสวย เจ๊นะ โอเคเจ๊สวยก๊อฟดิดมองแล้วได้แล้วคือปัดหนึ่งปัดให้หมดคุมได้อยู่โอเคเหยียบขวามาไปช่วยเพื่อนเร็วเหยียบขวามาอีกเข้าลึกเลยติดฟอสหมดแล้วเดี๋ยวจะดึงไลน์ออกตอมเลยสวยคุมแล้วต่อยเจนัทต่อยเทียร์ต่อยไปโอเคสวยเก็บเทียร์ตัว ปัดทัน ปัดแล้วเก็บเทียร์ตัวไอ้บุ๊กปันแท็บโอเคมองตาย พี่ปักลง สวยเฮ้ยตัวออกซ้ายมาสุดค่อยๆเก็บไปสวยมากอ้าวแทงฟอนโจ๊ก ยังอยู่ โอเคคุมแล้วปั่น ดีอันมันยืนหลังเนี่ย โอเคสวย ดีอันมันยืนหลังด้วย ตัวเดียวต่อยดิดูดิเจนัทจะต่อยตายไหมเนี่ยหนีเว้ยไม่ต่อยใครอะเจนัทต่อยใครอะ ไอ้ปิดคน เวนกลับมาสวยเติมปั๊มก่อน เมื่อกี้เขาต่อยไม่ได้วะตอนที่เรา ดิสโดนดิสว่ะเหมือนเขามึนแล้ววะแบบไม่ได้ต่อยอ่ะตั้งนานอ่ะหรือว่าเจอไอ้บุ๊กมันฟอสวะ มีใครจะเอาไว้อาบูเปล่า บุ๊กมันสาดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาบูในกล่อง เอาเขียวมาฝากคนไอ้กล่องนี้ นี่มาดิมาเอาที่ โอ พี่ เคเดี๋ยวผมเอาเพิ่มเจมแป๊บนึงอันขาดไม่เป็นไรดึงตรงนี้ได้ เอาอะไรพี่นัท เขียวกล่องเขียว1 กล่องต่อชีวิตเกี่ยวคุณครับ เขียวกล่องนึงก็อยู่ได้นานอ่ะพี่ พี่แซม ครับ พี่แซมส่งลิตเติ้ลมาหน่อยไอเดีย
เอาไอ้ปักนอนเลย ใครวะน่ะ โดนป่าทิ่ม อย่าป่วนกันอย่าป่วนกันมาพร้อมอะตอมมาร อเอาแปดก่อน ลืมว่ะ ลืมเปลี่ยนรูปคิวว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาบูเนี่ยไปไหนแล้ว เจนนั้นเลิกแล้วเหรอ พรุ่งนี้ แก นี่ ยังออนอยู่เทียสอยู่เลย มีอารมณ์ในการเก็บ มาแล้ว เวลปะเนี่ย เลข 9 ลั่นเป็นตัวนึงนะ 1998 ไอชี่ ให้ โอ กู เค ยิงไว้อีก โอเค ขอบคุณครับ นี่ของผมเองนี่หว่า ลืมว่ะไอ้เหี้ยบุ๊คมึงใส่หมวกเหมืองเหรอนะ เจนัทมาแล้วใช่ไหมโอเค ป๋าขึ้นไปนั่งป๋าจะเริ่มแล้ว เก็บแท็บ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  โอเคโอเค ที่โอกาสเองไปเก็บแล้ว อะไรนะพี่ ที่โอกาสเองไปเก็บแล้วการ์ดของเองอ่ะ ทำไมอ่ะ เอาไหมใส่บังพี่แทน โอ้โห พี่ดีเฟนส์เพิ่มมาน้อยหนึง สบายใจกว่าไง สบายใจกว่า พร้อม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 แจกบัฟห้า 4 3 2 1 ขวามา ขวามา ใจเย็น หลบไปดีหลบไปดี เก็บนี้เก็บนี้เก็บนี้เจ๊ต่อยได้แล้ว เจ๊ต่อย สวยเสกตายกลับมากลับมาตอมเลยตอมลึกเอากลับมาเขาไม่เอาเอ้ยเคลียร์จริงๆเคลียร์ให้หมดเป็นรอบๆไปเลยไปเคลียร์ เขายอมแล้วเหรอ เขาพี่เล้งซิกบอกไว้แป๊บอ่ะ เสกตาย บอกว่าไม่เห็นละกัน บอกว่าไม่เห็น เสกตายปุ๊บบอกแป๊บเลย เสกตายปุ๊บบอกแป๊บเลย อ่านไม่ทันไม่เห็น ต้องเคลียร์ยา เฮ้ยไอ้ก๊อฟเล่นนี้มากๆ เดี๋ยวอีกหน่อยแม่งมันขับรถมันจะแบบ เอาขึ้นรถ 5 4 3 2 บอกแม่เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ 5 4 3 2 จะคุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่องนะเนี่ยผมจิ้งจอกเอาหางเฟี้ยวเปล่า ลูกค้าแม่งงงนี่มันนับถอยหลังทำไมวะ พี่แซมตกลงยังไงเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ้าวเสาร์ที่นี้เหรอ ใช่ แต่ไม่ได้บอกนัดไปแล้ว สรุปไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย เอ๊ะเราพร้อมไหมเนี่ยขาดคนแป๊บขาด1 คนปักมาแล้ว10 วิ แล้วเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วครับพร้อม AB ก๊อป ABK ก๊อปโอเคด้วยโอเคแจกบัฟไหน5 4 3 2 1 ขวามาชนแล้วนะไอ้โล่ไปโล่ไปโอเคสวยมากโปรโวกสวยจี้ไปอีกตอมเลยข้างหน้าขาด ลับ ปัดกลับมาถอยมาก่อนโอเคสวย User left your channel. ดีแล้วต่อยมองกลับไปได้ไงวะเฮ้ยกูหลับปัดหนึ่งสวยกลับมาถอยซ้ายมาเบสก๊อป3 2 1เจ๊ต่อยเร็วแรงขับปัดแล้วอุ้ยโดนตัดแล้วดินมองแล้วเจ๊ต่อยสวยแดนอยู่ต้นเข้าต้นปลาเข้าต้นโอเคสวยต้นไหนทิ้งต้นอยู่ต้นให้แล้วสวยปันหนึ่งปันหนึ่งปังเล่นต่อ แข็ง กูแข็งเขาไม่มีมองนะ เอาฮันแท็บไปเลย เขาจะเอาอะไรฆ่าเรา มีแต่ วะ วิเนี่ย เร็ว เขามีอันแหลม ห้าไง เฮ้ยโอ้โหครึ่งหลอดปั๊มไว้ก่อนพี่นัทอยู่ห่างๆปั๊มไว้ก่อนสวย ไม่ตาย เอาโต๊ะกาดพี่นัทยืนห่างๆไปก่อนโอเคยืนห่างๆไปก่อน
มาไอโรยัดอยู่ฟอสโจ๊กเลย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 ฟอสโจ๊กไปเลยฟอสโจ๊กไปเลยยังมันไม่ติดเลยวะติดแล้วเสกติดสวยมากพี่แบงค์จี้ไปก่อนเดี๋ยวผมใกล้ละผมใกล้ละเจนโดดไปก่อนโอเคสวยตอมไหมนิดเดียว เชี่ยติด รอดอยู่เขาทำอะไรไม่ได้แล้ว เราหลุดปุ๊บเราต้องรีโหลดทิ้งอ่ะจากนั้นต้องรีโหลดออกเลยเดี๋ยว2 คนทำไม่ได้ เฮ้ยมันแข็ง รอดโอเค เขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ไอ้บุ๊กเป็นตัวดิ อันแถบเขาไม่ได้เหรอ อันแถบเขาตาย จบ ตาย ไม่ ได้ไง ทัน วะ แถบจบ อันแถบตายมองตาย แถบตายได้ไงวะ ต่อ เนี่ย ยไง มากลับมา เฮ้ยเดี๋ยวทิ้งบาทได้เหรอ ถึงบาท เมื่อกี้ฟอสโจ๊กดวงไม่ดีว่ะเอ้ยดวงดีเหมือนกันนะเสกติดแล้วก็ไนท์ติด ไนท์ติด ไอ้บุ๊กเฮ้ยบุ๊กเสียงสวรรค์มาแล้วว่ะฮันเทพว่ะฮันเทพมาว่ะ มาเอาของมาคืนเลยเร็ว จำผิดอ้าวบุ๊กโดนส่งนี่บุ๊กโดนส่งว่ะ เล่นอ่อนๆให้แพ้สอได้ไงวะ โถ พี่อย่าพูดอย่างนี้ หัวร้อนแล้วเนี่ย มันต้องเอาไปลง โถ ใน ก็เปลี่ยน บอ กั ร์ น ด เล่ แน่ น น มั อน น ดี มีคิววอลด้วยเนี่ย กันบ้านอีกแล้ว เฮ้ยเราต้องไม่กันบ้านเลย ได้ มึงเล่นไปเลย คุณพิมพ์วาร์ปให้หน่อยครับ ได้ครับ ผมสงสัยว่าทำไมมองรอบก่อนหน้าเนี้ยมันไม่ต่อยวะ ทั้งที่เราติดทั้งหมดเลยนะ ใช่ มันเข้ามานะ เข้ามาปุ๊บก็ยืนนิ่งมันก็โดดออกไป เข้ามาปุ๊บยืนนิ่งก็โดดออกไป กำลังรอดูอยู่ว่าใครจะเป็นเหยื่อคนแรก เสื้อผมแม่งเหมือนไม่มีประโยชน์เลยว่ะ เสื้อเคิร์ทเนี่ย ไปหายืมเสื้อกามมาใส่ก่อนนะ เสื้อหมีไอ้นี่ก็ติดดีเหมือนกัน หมีขาวหาหมีขาวมาใส่อยู่ เจอที่มอประมาณ 500,000 ถ้าเจอดึงมา ถ้าเจอแล้วดึงมา อันเช็คไอเค ผมเพิ่งดึงมาใส่ เทสเหรอ ผมใส่เพจผมไม่มีไง เอาเดมาเด ตังค์ไปไหนเนี่ย 5M เนี่ย ของบอสใส่อะไรอ่ะ ใส่หมี เอาเดมาดิ ชื่ออะไรพี่เต่า อ้าวชิปหายแล้วใส่ไม่ได้ ลืมลบใส่ไม่ได้ ลืม การ์ดมันถูกพี่ไม่ถึง M เอาเหรอบุ๊กเดี๋ยวมาตังไปถ้าเจอแล้วบอกด้วย เช็ค ฝาก ดาว ซื้อ น์ ได้อันหนึ่งมีขาวอะ คุณพิมพ์บัฟหน่อยครับ กันทุกขวด แต่ทุกขวดใช่ไหม อันดับ โอเคไอเต้ยตังค์นะ 7M อ่ะ เราขาดฮันเตอร์นะ ตังค์ในตัวเสกอ่ะ อันไอ มีอยู่ เต้ย 2 เองนะเต่า มี2ได้ไงวะ ผมเข้ามามีอยู่2อ่ะ มาบุ๊กมา รอบุ๊กคนเดียว มันยังไม่ได้เอาอะไรไปเลย เอาแต่เขาไอ้นี่มาไนแม่คิดให้ดีๆนะเต่า ถ้าเล่นโซนแบบนี้ต้องมีเสื้อโดเกบิกับเสื้อหมีขาวอะพี่น่าจะดี มีขาวน่าจะโอเคกว่านะ โดเกบิก็ช่วยได้พี่เผื่อมันไม่ได้ติดฟอนต์แล้วมันปั่นแท็บมา ทำไมพีเต็มอ่ะ ไม่เต็ม ไม่เล่นห้องพีวะจะเปิงวาร์ปทำไมวะ ผมเล่นในบ้าน ไม่มีคน กวน มันชอบคลิกเดินแล้วติดดาบพี่ คนดูเยอะมาก อันมันต้องหิวให้
บุ๊กนะ นี่ไงการ์ดหมีขาวเนี่ยล่าคุณพิมพ์เนี่ย การ์ดตกอะ ไอ้บุ๊กตังรออินก่อน พร้อมแล้ว เราพร้อมไหมมาแจกบัฟไอ้บุ๊กเลื่อนไม่เต็มอ่ะบุ๊ก ไม่ฮิวให้เอาไว้ย นิวเอง เปลืองบู สามมี พร้อมนะ10 วิ9 8 7 6 5 4 3 2 1มาไอ้โลไป เฮ้ยแข็ง ข้างหน้าติดพอละปัดเราเจ๊ต่อยไหนสวยกลับมาดีแล้วดีมองแล้วปัดเจ๊โอเคสวยเจ๊ขึ้นบอลแล้วบอกขึ้นบอลเสร็จแล้วบอกผมยื้อไว้ก่อนปักกลับมาใจเย็นรอเจเน็ตขออีโมทีเจ๊ขออีโมทีโอเคมาเดินมาขวาเจ๊ต่อยมองสวยมองตาย อุ๊ยแข็ง แลนตกปัดกูไอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเจมหมดครับผม ได้หมดจิบหายกู ยังไง ว่า ล่ะนี่ทีนี้ นิ่งๆไว้ทำมันนิ่งๆไว้ เงินลูกหมด เคิร์ดเอา เจ๊หลุด เจ๊โดนหนีก่อน เดี๋ยวนี้ กล้วยทอดแล้วไงครับผม โดด สวยเจนัทสวย ติดแข็งโคตรเท่เลย เอ้ยหลุดแล้วว่ะแหม ทำอะไรดีวะเนี่ยทำอะไรต่อได้เนี่ยทำอะไรต่อได้วะสโตนเดี๋ยวเข้าไปสโตนไม่ยอมสู้ไปไม่ยอม กูวิ่งไงดิ ฮันเขาจะมาเล่นเจนัทแล้วฮันเขาจะมาเล่นเจนัทแล้วเจนัทนั่นแหละรอดอยู่เจนัท ตายไหม อืม ตาย ตอมไป ตายนะตาย ยอม เพราะบูเยนโดเจมหมดนั่นแหละ โดนเจมหมดเอาเว้ยบุกสู้เว้ย เล่นถึงเที่ยงคืนพอแล้วนะ ไอ้ นาที พี่นัท โอ้ ฮะ พี่นัทมีเอาตัวเข้ามอล โห รู มึงหยิดว่ะมึงหยิดตัวเอง ตัวข้างบนคืออะไรต่อ เข้ามอลรูให้หน่อยดิมาเดลเงินให้หน่อยดิ ตัวข้างบนเดียวเงิน อัน บนไหนอะ ผมขอเยลโล่หน่อย ฮะ บนมอเหรอ ได้ มอลรูน 200นะ มา200โอ้เมื่อกี้ ให้พี่ไปมอลูน พลาดว่ะ ฮะพี่มามอลรูนมาเดลตังค์ให้ผมหน่อย อ๋อได้แล้วนึงดูก่อนมีตังค์ในตัวเปล่ามีอยู่โอเค ไม่น่าแพ้เลยเมื่อกี้โทษที อยู่ตรงไหนวะ เกือบเข้า PVP แล้ว เดินขึ้นหน่อยนึงไปเจอปากวาร์ปเห็นแล้วกูเห็นแล้ว นี่มันจระเข้ครับ มันเดินเกิร์ลป่ะไม่ใช่ เข้ามาเดียวกัน ฮะ นั่นเลยไปอีกแล้ว ฟัดอยู่อะ ไหนวะหาไม่เจอเฮียอย่าฝาดเลตี้ไปอยู่หน้าประตูเก่าหน้าประตูเลยหน้าวาร์ปเลยมาคนออกันเนี่ย ไม่ใช่โดนแกล้งหรอกเขาจะเก็บไว้ของเขา เจอวิสกี้โอดีแล้วอ่ะ เขามีฟีดเบลอยู่ตรงนั้น เอาตังค์ไปเข้าวาร์ปหรืออะไรเนี่ย ใช่ไอ้บุ๊กบอกรออิมก่อนเดี๋ยวอิมมาอย่าเอาให้ อะไรนะตับ มึงไม่ให้กูเล่นกูไม่ให้ตังค์ เฮ้ยถึงกับกรรมเลยว่ะมาพร้อมเร็วรีบเล่น10 นาที ไหนขอวาร์ปอีกที ว่า นึ พ่อง ได้ไหม ค้าหน่อย ใครว่าพ่อค้าหน่อย ได้ค่ะแบบ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ผ่านหมดแล้ว พรุ่งนี้ใครดีวะเนี่ยอ๋อจับตาแดงเนี่ย ไอ้ก๊อฟมี20 M กับ 1,000 นะ ใส่ตาแดงซะหน่อย 20M 1,000เหรอ 20M 1,000 บาทเหรอ เออ เฮียออสแต่ใส่แดง ใครจะซื้อพี่ 20M ที่ไหน 1,000 บาท ไอ้เล้งแทงออสมา1,000 อ๋อ พูดถึงแทงนี่ใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค รับหมดแหละ สนุกสนุก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรอรับตังค์เลยนะครับนักข่าว แบงค์แทงไว้เท่าไหร่ครับพี่ 20 20M ครับผม อย่าแทงตาแดงเว้ย พร้อมนะพร้อมนะพร้อม คือ นะ รับฟอสใช่ไหม ใครไม่มาไหมครบนะ หลอดเลือดครบโอเค ตั้งใจนะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง บัฟขึ้นบัฟขึ้น เตรียมพร้อม เฮ้ยทำไมมันแรงมาแล้ววะเฮ้ยถอยมานี่ดิ่งมานี่เดินมาเดินกลับหลังมาเดินมาดิ่งมาขึ้นมาบนมาตรงนี้ เอาใหม่ลงมาใหม่นับไม่พร้อมกัน เอาใหม่ช่วยเพื่อนมา พร้อมบัฟพร้อม5 4 3 2 1ขวามาเตรียมนะเตรียมนะสวยใจเย็น บาดแข็ง ปัดบาท ปัดแล้ว โอเคสวยเจ๊พร้อมไหมโอเคต่อยเดี๋ยวใจเย็นเจ๊ใจเย็นกลับมาก่อนอุ๊ยกูโดนมุดไปก่อนเจ๊ต่อยมองกลับมาโดดมาโอเคสวยปัดก๊อปปัดชื่อหนึ่งไหนขึ้นอยู่เจ๊พร้อมไหมเต็มต่อยไอ้โลไป1 2 3เจ๊ไปปัดชื่อหนึ่งเจ๊ต่อยเสกสวยกลับมาดินมองแล้วกลับมาโดดกลับมาปัดก๊อปปัดชื่อหนึ่งก่อนรัวจะขึ้นแลนโอเคสวยปัดต่อปัดมองต่อโอเคเดวก๊อปสวยเจ๊พอไหมต่อยเข้าไปต่อยไอ้บุ๊กปั๊มปัดบัก ต่อยมองขึ้นแลนอยู่เจ๊พอไหม แข็งหมด โอเคสวยแข็งหมดแล้วเดี๋ยวก๊อปปิดแลนตอมเบสก๊อปตอมเลยปิดแลนแล้วตอมเลยโอเคมองตายเสกตาย เอาวิเขา ไอ้โซนออกซ้ายมาวิสาตอมขวาไปไอ้บุ๊กเคลียร์เจนัทเคลียร์ ใช้ระเบิดเคลียร์ให้บุ๊ก สวย จบ เอาพี่เลี้ยงคนสุดท้ายโอเคจบไปกลับ จิ้มว่ะ คนละอารมณ์ มูเจมหมดว่ะ ไว้จะหมดเหมือนกันเนี่ยได้อีกรอบเดียวหมดแล้วนะ โอเคขอบคุณครับ เวอร์ชันหมดก็ไปเอาก่อน ได้อีกรอบนึงนะ ไว้40 ขวดน่าอยู่ได้รอบ ผมยังไม่ได้เตรียมปั๊มพรุ่งนี้เลยว่ะคืนนี้ค่อยนั่งทำ หมดแล้วหรอ หมดแล้ววอลที่แล้ว 3,000 4,000 เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกปาดนะ พี่ว่าแจกแต่ปั๊มไม่ต้องแจกเงินก็ได้มั้งก๊อฟเปลืองกว่า หลังวอลนะ เอาปั๊มเดือดพอเลย ก็พอแล้ว สนุกแล้วจริงๆตังค์เดี๋ยวนี้มันเริ่มแบบเซิร์ฟนี้มันหาตังค์ไม่ยากถ้าตั้งใจงั้นเดี๋ยว แล้วตอนนี้ตังค์แม่งเขาเอามาก็ไม่ได้ใช้ทำลายแม่งก็มาเอาปั๊มอยู่ดี เปลี่ยนปั๊มเป็นแบบให้ปั๊มทุกคนไป เปลืองเปล่า คือเขาไม่ได้มาพร้อมกันไงพี่ คือบางคนก็มาช้าบางคนก็ ต้องมีเวลาให้ปั๊มบอกเลยตั้งเวลาไป เพราะว่า เชื่อเนี่ยตั้งเวลาให้ปั๊มไป ก่อน10 นาทีก็ต้องเตรียมตัวเองแล้วแหละต้อง 3 ทุ่มตรงจะมีแจกอีกรอบนึงสำหรับคนที่ไม่ได้มาตอนนั้นก็ว่าไป ให้คนอื่นจัดการ จะได้ครึ่งเดียว ผมดารุนมาอีกแล้วว่ะ อยากเล่นเหลือเกินเอามาเล่นแทนผมแล้วเราไม่ต้องมีเดโววิ่งใส่แป้งเลยมา เฮ้ย จะเล่นยากนะ
นี่ขนาดมีเดโวยังงึ้งงักเลยเนี่ย ลองมาล่ะลองไหม โดนโถมก็โดนผมว่านะ แข่งกันหมดอ่ะจริง จริงแต่ไม่ขึ้นอ่ะ แลนทิ้งไว้แล้วบุกโผล่ไปเลย ความกดดันเล่นกับสอนี่สเตตัสเขาสาดแน่นกว่านี้อ่ะอาจจะเพราะว่านั่นแหละ มีฟอสธนูฟอสด้วยพี่ว่า ๆ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่า ธนู หลั ฟอส เม การ์ด เป็น ปลาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ โอเคค่ะ เหนื่อยแล้วคุณพิมพ์ผมเหนื่อยแล้ว อ๋อมาวันนี้แก้งานอยู่ เฮ้ยโหดเว้ยโหดเว้ย โหแรงโดนตบหัวร้อนแต่ต้นชั่วโมง แพ้มัน5-0เลยมันก็เลิกก่อ สอมโกงเฮีย ก็ อ้ายไม่น่าแพ้เลย ใคร เสียดาย เขาเล่นปลากระดูกกันบ้าเปล่า ไม่เล่นแค่5 เกมไงใคร5 ก่อนชนะไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปท้าไหนพรุ่งนี้ไป มัน ท้า ใช้ ไหน ปลากระดูกเลย ตรงนี้ พร้อม5 4 User disconnected from your channel. 2 1ขวามาพี่นัดเร็ว เอาล้อกลับมาก่อน ที่เปิดเอฟเฟกต์ถ่ายทอดสดอ่ะมันจะได้แลดูแบบสนุกหน่อย ตกรถนี่หว่า ตอนนี้เจมมีน่าจะโอ้โหกูเจมเหลือ24 ก้อนว่ะไออันมีปะ มี20 ก้อน ไม่พอไอปักมีไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามา24ไม่ได้ใช้เลยไงวะ เอามาเตียงเหรอ พีทไม่ได้ใช้อ่ะพีทยังไม่ได้ใช้ ใช่ปะไอปักก็ไปอีกไออันเอาไปเผื่อไว้โอ้โหพร้อมนะไอบุ๊กพร้อมนะพร้อม5 4 User 3 disconnected 2 from 1 your ขวามา channel. ขอซับขึ้น โอเค สวยใจเย็นนะดิสเซกไปแล้วดิสไนท์ใจเย็นเจ๊พร้อมนะเจ๊พร้อมเอ้ยกูหลับปัดหนึ่งโอเค3 2 1เจ๊ขึ้นมาต่อยโอ้โหติดแข็งกลับมาโดดกลับมานะปัดโอเค แข่งเยอะมาเลย เจ๊ต่อยเจ๊เข้าต่อยชนแรงแล้วต่อยไหนโอเคกลับมาเบสกอล์ฟเร็วกอล์ฟตัดแลนตอมตัดแลนตัดอยู่ตอมไปโอเคสวยเจ๊เก็บ ไปโคตรไกลเลยวะ ปัดมาปัดผมก็ โตแล้ว โดนติดอยู่ ตัวหลังใครจะได้เหรอ สวย ไอ้เหี้ยบุ๊กติดไอ้เดี๋ยวกูจัดการเอง คูเซเดอร์เขาดิคูเดอร์ ทำไมคูเซเดอร์มันไม่นี่วะ แข็ง วิแข็ง อย่าไปโปรโวกดิโปรโวกก็ตื่นดิ อย่าไปเดินขวางอย่างนั้น ระวังผมจะโดนแถบเหยียบแถ จะ บ นั ให้ ด หน่ ตา อย แล้วจะนัดตายแล้ว พี่นัทเหยียบแถบให้หน่ พี่ อย แบงค์ไปจี้หันซ้ายหน่อยพี่แบงค์ไปจี้หันซ้าย ดีแท็บไปแล้วบุ๊กเลย โอ เว้ย เคสวย แต่ผมตาย กันแถบไว้พี่นัท เล่นต่อตอมไปเล่นได้อยู่ หลบ โตแล้ว ทิมแม่งเลยเหี้ยวิสาดเหรอ ไอ้บุ๊กปั่นเร็วโอเคเสกตายปั่นต่อปักหยุดเลยโอเคออกซ้ายมาให้บุ๊กเคลียร์ออกซ้ายมาไอ้บุ๊กมาเคลียร์ดิบุ๊ก3 ตัว บักแมป ออกซ้ายมันก็ออกซ้ายจริงๆเลย สื่อหาย เอาเนี่ยแท็บเนี่ยเร็วจบเจนนัทตายเพราะอะไรอ่ะ บุ๊กยูฮู โดนแถบ อ๋อปักกลับมา พอแล้วบอกเขาพอแล้วจงซื้อแล้ว โอเคพอจบ ต้องวิ่งวนเพราะว่าวิสาดอยู่ฝั่งหนึ่ง ที่มัน เสก แคบไปด้วยแบบเนี้ยที่มันแคบไปพอเราเข้าห้องเขาได้แล้วเสร็จเลย เลิกเลยใช่ป่ะ พี่ แต่มันดีกว่า เพราะว่าคนไม่ค่อยมีคน โอ มา เค ก็สำหรับการสตรีมวันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผม ใครพี่ แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวพิมพ์ป่ะ